บัวลังกรีนเตนอะไรองตุงขินินตัวเตองตุงนายเกจอเบะหลับตะเละตัวปานหุ่นเตนวมทางจัดสักนาตัวลุงดำมาหาตัวนี้ไบเบิลสตัดดี้เป็นหุ่นละตุ่มกิสมาไอ้ยังนะอีลุงซึมซุงไอเวมาเตองกิเห็นขายานุงกาลาอีเห็นเป็นนุงมีเปียเห็นเป็นมินเสียงโทไอ้ยาอิสราเอลมีแต่ภาษาขัดเป็นนั่นตัวอามินเป็นนัทที่เวทโลดงตะเละเกี่ยมาไอ้ยาจิตั้งไหมไอ้ยาไอ้ยังนะอามาอีไลมาลตัวจิตยามอไลมาลตัวนักเกี่ยวเป็นอะ YHWH อันนั้นเฮียตัวเป็นอามาลักกิโลตักเตะ Y เป็นเจตุกิไลตักเตะเจโฮวาจีน่าอันน่ะปุลาก็อย่าเจโฮวาจงอามินตักหมดจิเลวอามินตักร้านนักเรียนเทตักเลยตัวบางร้านน่ะตัวนี้ตัวพัศยันขัดเบียกมีบางเปียงน่ะมีงานเปลี่ยนตักจังน่ะอามินเป็นเยซูนักผัวกาอามามีพอลเตกุมนาอ่างานนั่นเดี๋ยวอามินเยซูนักผัวก็ทำลวินเอ้ยาป้าเป็นเยซูตั้มปีตักหุมมาตะเลยเยซูลักายาป้าเป็นอภิญนาควันนาจะความมีเยซูกจีตัวปันท่านตั้งตาเห็นนาขวานาซาเรตความมีเยซูอามามันจีไอ้มันเอ็นอิจิโลพมวยอามากิลตักเสียงนะสอตักปอนโตปานังกวนนี่ยามจะเกิดน้องบอกเสียนักความมีเยซูใครจีนะสอตักเรียนสามีเรียนอันนี้กว่านักเกนะเราจะกิมัดดีไลตักกินะโนบักกัวตรงในวมจิเลนาจะความมีเยซูกับตรงว่าจานุริแต่บางอย่างผลิตเตะเสียมพิเตลายที่เตนเด็กตาอันนั้นจนวัวเล่เกี่ยตัวปานาความมีเยซูเกี่ยก็อยากจะตักเป็นตูกินะตักแจงนะถูกกินกว่าตรงนั้นก็จะนั่งความมีเยซูเกี่ยเป็นง้อจีนะอันนั้นเห็นนั่นเห็นเจียนมันตัวนี้นะอามินเอียป้าจีนี่ไงวันตรงเลยตรงบอกว่าเป็นนายความมีเยซูตัวนี้นะช่วงนาต้มโนขัดยาแม่บอลลิงกินละมาอมเตนักกิมนาวัวโมกูเบลกิมโลเตนเดินตักต้นกิมเดลวากินโน้องกิมดาวัวแล้วกิมเฮียงนี่นะปากว่าลงดักไงลูกยาตัวนี้เสียหลังเจียดีนี่ไงตัวนี้กงเกินเป็นวันเอสปนาดตัวทุ่มงอมที่นี่ที่องเปลี่ยนข่าวน้องกินองเปลี่ยนขนาดต้มขาเอ็นนัวไม่มันนี่นะเสียหลังนี่นะคุณเตะอาบน้ำในสักเดือนเจสุมันจะเสียหลังไงเลยมายองแพงดาตัวปาเสียนลุงดำมงตัวปาจันตนตุงตัวปานังมันจิรามงเกมเบกทำโลจิงพานงโดนสกาตัวนี้ในปีนี้เสียงเท่านังมาเบียกบุกจวนเทดิงินดำนาหานาองเปียปาเสียนตุงะขัดเวลุงดำกงกูกิคุฮีตัวอินเฮลัยมณะตัวปายะเสียปาตุงโตนี่นะนังมากำมัลเตจะดิ่งเกมันุนอโมกกำมัลงสิงไงสุนนาเตองจัดสกิลลากูเตะดิ่งินตัวปามันในเละนังมาละมะทัดลักนานังมาเทเซมนาไอเทนาดิ่งินหุ่นเละไว้เข้มปิวน้องมาไก่น้องกวาลจะปีดิ่งอุดินเจสุมินสวงินกงแก่ผู้ฮีอเมนลุงดำเมเล่ตัวปานน้องปัสสักเสลังตัวจงลุงดำเมดุนยากงแก่นกชูเป็นชูอากิตุมักเข้าตะไคร้เล็ดตัวปัสเซียนขัดมอตัวทุ่มกอมปัสเซียนมอจีเป็นนัสตะกินเลยตัวอีบวยปีเอซีดงอีบวยปีดีหมอกี่เป็นเอ็นเงินตะเลมาบังตักสังตัวโลอามาเงินตะเลนิดหมูสายจังอายาดีอาเป็นบางอย่างมาหุยลัก
à bảo tung bằng lệ ai man tu ni na coi pa na ông piang khiam chỉ lệ tàu bay xuân tàn luôn mua lao bay khang na mà tay lên xóm này là ghét anh em xóm được qua nấu té lấy tung kèm về và coi coi là mí kèm về té cái nông duy mí nát xóa sạch cái té ba mình to ta ba mình to khá sang thầu mình to là tôi phụ mình chỉ ai à hít ba na à chút cái cặp chú ông mình à hít ba mình to ta ba mình to khá sang thầu mình to chỉ bên ba to ta ba to khá sang thầu to nabab tahu celebel ama andi khatin amin nakal haleluya amin nakal ai man tu amin tu ni akitu ai la sang cho edi mangya khat pana za kikal sungbel hi tu bang ma boy nam lo ayang na so ta te songin so ta polu ma zong anunung peka ma khasiang jo na mat tu na leang si hit tak chang na edi za pana za thum le som ni le nga sung teng ila ta zong nong ong ki tu mai wa ki na ta man tu ke ka sung pen tu bai tak pi tak ong hi zong ma sa lian ni aneu som le kwa sia imu ba wen tua mi te nei te to aki polo na akila na dingin e te kiang pana pai khe chi teni tiang chi pen oneness pana apai khe te a hi chi pen tu ni thegin ka de timote masa ni na lian khata neo som le ni bi ai tak chang na so tak pan ba hang che kau pa ka the ya chi sin cha ma the chi ta the pa sian na ma bi ai any the lo pa sian bi at thế mà ở đâu vậy mà chung mò khát mò chỉ thế mà làm mình mi tên bao chỉ đó cả ba mình đông bên chỉ tất nhiên là thế âm thế lại nô thế rồi các cô bị thế các tu sinh hoạt chỉ mi ác hẹp mà lên mà ác hẹp ba lao luôn ôi đang dùng sinh ăn ăn hóa chỉ là mà ơi là mìnhจะตายบ่อะไรhẹp ác hẹpอะไรhẹp mà em nô thế ấy thế là bác sĩ khác Giêsu bác sĩ khác bên đầu thùng hi mày chơi ông nghề na ông lệ kèm hàng ra lầu em mà mày so tạc nuôi dưới té ông nó lục chiang á sĩ khít tạc chiang linh chiến à bằng ya hi là ta so tạc em mà té lên so mình mà so nỉ lệ ngà xuống à mi khát tin lấu khăn này nè lấu xuống à bù chết tạc cho mày nè ta ấy bà mình tang chí vỏ bèn giảng lại tất cả ấy một cả là agal pan bu tang nabo tu ma te le so le thum na so mi lenga ana kimua chaman tu ni na hila ta so tak nung zui te ong si khit mang oi mut khat khit tak chianga ama om lo tak chiang ai mut lai tak pasian thu ba ki sama ma mipil misiamong khangin tu te na hi hiniti đầu thum pasian hai chi ông tu sa ta ông tu chi mai ni ông tu ai cho mình tu ni hi coi lại ta hiniti ông piang em chỉ lệ ít thấy sao mà bằng na nó ta te sao mà ông piang kha nimrod đi aji pen samirami ai samirami ta pen tamu ta hi cho mình cho nên hay là ta niệm rồi bên ông xin thì đặc trưng xì khít thế gì gai gì trong bờ là xem thu xem thế này cái đặc thế anu bên anu chỉ có gai đặc thế mi bị tên quỷ sao nhá mi bị chứ mấy này mà cái bị nu gai không ai thế chả ta lệ cái bên kamangin khát tung cả ipu tao ni tung à cái mùi cho là các lục khẩu vật kiến ta ni cái gì mà rồi cha ta ông này đặt tên ta dùng ani pana ông bia ngay đặt chỉ tu pana cái mùi đặt chỉ na ta pa min pen bel hi lai sang thâu sung hi sim ta mut chỉ na tu pa tu nim lo pen amin vàng liền mà mi khát tay mình na
in tao sang be babel tao sang lam na kiu khata ama lim ki koi asia si tak chang azong tu ama lim di pen ni pasia nusia akichi lim di koi tak ta ta dong pen amo mo ne hi lo tak chen ta pa pasien chi da na tu bang da na ong piang kha ya na ma lo to la ta ka za lai tai mu la ta ka satan ai bang ya khai chi ma lo vo ma bang tu la ta ka ong piang kha pen pa pasien nusia chi ma ni ta pa pasien chi bang a ma ten aiเห็นจะเป็นบาบิโลนปนองเปียงให้อะจุฬาตักนาฮีโซตักเต้นอยู่แต่สิกิตักเจ้านี่นะไอ้มุดกาเสมาบจุฬาตักไอ้มุดกาลาน้ำมันโลขายเจียงวัวเตเป็นมอนเตนัสอากิจิเตไอ้ตรงนี้ซาสตินไอ้ตรงนี้ตาตูเลียนไอ้ตรงอัฐานสีไอ้ตรงนี้จีบังกงแกนสุดเจ้าเดียคอนสแตนตินเป็นzatum le som ni le edi zatum le som ni la nga montana sban zakat som nga le gu edi ta chang nia ong ilang suk ding de tu bang da na hi bang da ama hi hun sunga min thang te mi pil ma te le to thum apuan khate hi we chi pen tun the din de ing tui phum na lim zat non lo vina athe ata khon anna sat thun ong tung to ta tui phum bang ya babylon biang na le rom kumpite ong ki ui tui ma ong ki pol khom ma mo chang na roman catholic chi pen catholic chi amin pen min bang ya lu satan chiang za che man na ke bu siang hi chi na catholic mo siang hi chi na dan khatin ana khia ta man to ni na hi la ta hi tak chang na hi ong khan khia tak chang na roman ko te na atung in jong trinity pa lo wa ahunong so tak chang na trinity ong sang to vina tu chang ong khang to por pian pi tak ong suwa ki tu chang to bang na hunong pai to bin tui phum na pen jesu min azat den penu edi zani som nga le nga chang kum polena catholic siampi stephen ina karpes kwa khom pia jesu min to tui phum na pen pa khasang thomin to chena ong lai hi just history chang na jesu min to tui phum na alai masak pen hu edi zani le som nga le nga kum hi to pen trinity khem pe ten tu chang donga ale to ai de trinity khem pe ten to edi zani le som nga le nga kuma kalpes kwa stephen en kalpes kwa jesu min ta baptan alai tu pen tun mi khem pe no trinity jesu min to baptan pen man lo wa trinity akila hi chia de ta ong le wa thi laiเป็นตัวนี้นะชุดปีไม่ตักตัวนี้นะอารมณ์ข้ายาเทียนที่ติวได้นะตัวแจงตัวนี้ดองนะนั่นสักกินตันองลายลำมิเทดินตัวนี้เองตัวแจงเอเดจะทุ่มเลสอนนี่เลยอากุมตักแจงนะปัจจุบันก็ไนซิสคอปีอะคริสเตียนคอมพิเลียตักขัดในองค์นี้ยาส่งกับเกี่ยวสุขสันต์คริสเตียนคอมพิเลียออกมาตัวไล่ตักอะบิชอปปักจิเป็นสัตว์ทุ่มเลสอนเลกียอมินาตัวแจ้งนะบีสปกติเป็นจุฬาตั้งเอ็นอาสิเตนนั่นจังนะเพรสปัตเตอร์เอ็นเตนจงนั่นจังมั้งไอ้ภาษาเตสังอาเซนสังโซอาเซนสังเป็นตัวอันน่ะฮิตุกฮิอ่ะฮิมุนะอีอาทุบีเป็นบางตัวทุ่มเปอร์เซ็นต์มั้งเปอร์เซ็นต์ขัดไม่หมดจะเป็นอามาวิซีวิอากิเนียนะปีเป็นว่าฮิกองเสียนายสิสกองเสียงกิวนาทุบีเป็นตัวปังขัดเล่ตัวทุ่มกองเปอร์เซ็นต์ขัดเป็นตั้งนักกิวูอาจจะอาจจะจะรู้วูอาวูตักเชียงอ่ะเสียงปีชอบจะทุ่มเลสอมเลกียเตละกาจันีเลสอมสังอิเลงาอินตัวขัดเปอร์เซ็นต์ขัดวูตัวน่าจะ
som đi lệ bằng cái ta hình nó tức là ám màu nãy lệ anh em tụi đẻ cái phải bỏ sim đẻ cái rất thế nhỉ mà mình nào tăng bỏ sim được cái luôn amma cái đẻ cái tụi thế nhỉ thế tụi này là sang na phải tụi thế na bộ áp vào vô lều chẳng qua thì thì đâu thùng ngon bát xiên ám màu na dù sao cái tụi đẻ cái thế Abisop tadi ni lebih pasien kan mata apa itu dia ya tu bang danya na evolve tu i pasien tummo pasien kan mo cipu ala huai hun akitung ai man hijong taka ngai su tupi mak din ka ngai su na jang na tu nin itu long khala la phang ni cái gì con sáng chứ cùng pi pa nãy xí có hiện lại tất cả về nó màu tu đà na Roman Catholic tên Babylon biến na tập pi tập tu ông là tu ông là tu ông công gen zel tia vô tổ Trinity aki kịp sạc bà na đi ra chung lẽ sòng cái là khát cùng chăng na nào nó bên anu Mary tu mo tu phải sum anu Mary tu aki biak abiak na aki panna pen Samirami ata nào nghe cả tôi tu ai tệ nào tôi lại ta cái na tu bằng nghe birthday cake ông bố lên na Babylon biak na Samirami le ata biak na ai sang nào tu Mary nào tôi lại tu pen ông bia birthday cake tu dia cái na mi bố lên là pen sẽ bằng Giêsu nu ai cha tu biết sang mà tôi lại ta cả biar na dia mau ông sang ani na sacrament pen ngum nanga na dia mau nanga sun dia ne men sacrament bang pen amau siang tho pum pi chen no tu sang sa na mi siang tho ai tak te mo su ti na ni dang lai bang ticket le sa tu ticket pen tu ticket an ni na wal mau mo mai na nga ba nga tum di da no tu da na de ta ka i biang na pen da nei koi sum nei koi toช่วงนั้นมานั่นแล้วขี้เกียจจะเป็นโรสรีจีน่ะคาเดไดเตอียิปต์มีแต่เบียกนั่นด่านอาศัยตัวที่ตัวขี้เกียจนู่มั้งอาศัยแต่คารามีแต่อย่าเบียกนะเบียกเราจะขี้เกียจนู่ตัวอาศัยแต่เดี๋ยวนักการเงินเป็นบางอย่างสิเลยบาบูลอนโรมันเกตต์บาบูลอนเบียกน่ะเป็นอามาอิซอนองค์ขอมาจากอามาตุงคู่ไงที่เป็นเทดินเด้งไงแต่จังนะอีสช่วงนั้นนับลีนะอีสจะเป็นอีสเทอร์ฮีนะวันตุงกุมพีนูสามีรามีอาเกนนะเฮ้ยจงนี่กุมจงกงเงินกาเกนนะอีสตาซันเดย์จะเป็นซาบัด70องค์หลวงสักนั่นเป็นนู่นนี่ปีซาบัดนั้นอะไรเตะหลุดเลยมั้งจิโม่พี่ไรอามาอีสาส่วนนี้อีสานี่ปีเจนนี่ปีนี่ตันเดียนน้ำมาทั่วเปียกตักจังจุนนี่จงถอกินนี่เป็นอีสาสันเดย์จะเตะเป็นอีสาอินสันเดย์อันนี้โลอันนั้นพวกตัวมันมาพี่จงกิดอกมาดีเดสันดีโลเอ็นเป็นจีสุไอถอกินนี่จะเป็นอีสาสันเดย์ปัจจัยจะเป็นกันนี่ดังไรมังเป้าไอ้ด่านางไงสินี่นะอาเซนสันเนื้อกากายกอลมาก็ขันดอกจิไรเข้ามาบ่จงมีเตลกาอะไรไปเตลกาอาสามเดียวใช่ไหมนี่ต้องอะไรเทเดียวใจอีสาสานนี่กิจวัตรอย่างกันเลยก็เทเลยกิจวัตรหวยเวทโลอีสาอินนี่เพี้ยนเลยโลเฮ้ยเอาลูกเจ้าบ่บริกรเตรียมวัวคำไงอีสาสานนี่จีนอันที่อะไรแต่อีเสียปีเตก็กาเตลที่ปอเลยมากาปีต้องจีอายเลยมันเกิดตะเกียงว่าจะเฉียวหรือว่ามั้งอายังดูเชลล์เดียมาอาเขตอาเทนไหนตักเราเห็นมาเกจงกระเทละกระเทมาเป็นอีสตาสันเดียก็จุดกันนะเข็ดมีมาแล้วก็ไอ้สิกระเทเดียแต่ว่าตอนนี้จริงที่จงอามาโลกที่อีสตาก็จะเป็นเอ
Eddie lens chin Eddie zangale som le kwa kum na biak na da na atan ni tu ni to atan ni pen ni pi ni tok to acha ista ama biak na na sa tu hi ala wai ma tu khatin seven day ten ong ta ha be tu thi cha en tu ista bi lo mo Jesu thok ki na bia yang azang yang e Saying na Eddie za tu le som sai kuma Rome Empire Valence ata nào bằng city lão ngoại特將city真係偏對盤嘅 city 老嘅即對大嘅啦，都偏對大嘅，安尼就卡個麼？這種呀咁係，誒就係咧上嚟個將鬧bằng對盤那邊用夾實，對盤那邊對盤咪嚟對大，樣都咪件就講啦，誒上入車嗰度啦，跟鬧嘢對盤咩？nào nghe bọn ta pay pay tham gia nó còn bây giờ xung tôi công phục chuyện đấy chẳng có khăn chuyện là ai muốn kêu con bỏ bên giải đặc sao như vậy tôi phải không ông cái có bên cái cha nào ông tỏ bên tôi bằng đàn quán nó rằng có tiếng ấy nấy vào bên ác làm các kiểu tả cho cái gì xung mình tôi hiểu cái cho cái mạng cái sao đấy tôi chẳng cô ông cái sổ bên đó cầm sang bắt ông cái sổ đấy chứ mà cô thui rồi, cầm sang thu, tôi ở tận là té bác sĩ nông sổ, chỉ lên tôi qua mình tất này đâu vậy, thì giờ sau khi đã xong mà lấy, li tác trang Bob Stephen, bên đam lôi mà nó tôi nói, Bob Stephen tuổi ông ta, cái tôi nói tuổi ta là giống ông liêm giặc cũng phì chị, tuổi ta là mà lâu cái ông kiến sức mấy cái nào, tác trang thì giờ khát lấy xong chúng nó khát cùng trang là tuổi ta RC Ravenna Gong Sila nắc kịp sẵn mà tuổi ta bên bên tuổi phụ mà kịp sẵn ai ông tôi phải xuân ba tập khách sang thông minh ta chỉ dùng tông phong cái này như ba min to khách sang thông minh to nó tuổi phụ nó chỉ bên alai sang to original là cái min to nó tuổi phụ mình chỉ đàn khách thịตัวกันai yang na tu anwai sut tak chang lu pa lian som ni le lian ne som ni sak ya kamin to mo ki si tiang na chin tu la ta amin tu nga ma te su nga kamin to na tu phu ma chi pen pa min ta pam ka sia to chi pen ma hi mi pil ta nan lai hi chi tu ten tu nin te le u ma mai ken i pasien thu va te ro ding zong en no ma zong nghe son thế đi, tôi hi lại bên đó hơi tắc kem là cái dòng sạch là khá, cao cảm thằng bao là bật cục, thu ác cái gì mà cái thế cho mình lại sang thôi mới bên té là ác cái nào cũng tôm cài họ mà cái gì nè, tôi nhìn nắng bên, ni bắp tai nó thu đi bên tôi nhìn nè, mình cho cái bắp tai hi lại té bên đó. Tôi phải su nông dưới té khem tự so ta bỏ đông asi tắc chăng khai chỉ màn lâu vợ tên lại lắm tôi nhìn thấy điện đấy tất cả ni cũng mà khá rồi mình thì bằng biểu để tắc in bỏ làm có ai rồi nè chỉ mấy những anh mình xem lâu nữa chỉ là kia Mary chụp cái sắc cái bằng cái là màu nasa mà thế đấy ai ăn cái gì đó có cái mà bằng in pasien khát lệ tấu thum gom pasien pen nas taka alai siang thu ma man taka akifai teki chang pasien ka siang thu so ta ko la akapai tak chang ama dong pasien khát be au mi na Jesu pen pasien na sang ka lung mo so ta ko lin ame se ja sang to no ame se ja so ta anong su ya Jesu tau pa pasien na sang te tha lu gai so ma ai pasien in tan này bằng ấy là chiang ấy bên kilo non cái na ama man lên hai chín yến sang yến là vậy rồi ba cái chuyện tu ba bờ mò nhiên xiang mà mẹ tại bên phá thể sang yến vậy chứ mà bờ tại mà bằng mi tại ngầm pa mà nó tại ngầm pa thì ta xịt bị ngầm pa example esa khoa sang to các cái tầng là sang thế mà cái tầng lại là liền bằng phật tuồng đó mi à mấy chúng mình đã cắt thể mà na khi thế hang cái bề Giêsu hang các xóa cái gì mà cái
อะไรเนี่ยตัวนี้ที่เราต้องไปช่วยเด็กดียิสุนามาเป็นต้องไปไหมช่วยเด็กแต่หม้อภาษานะที่เราแต่นี่อยู่ใน中间就中间路停หม้ออะไร相图片ฮัดไปดีอีเดลแค่ก็เก็บก็ฮิจูปีสิเตบังรอดกับพอเต้นจีเวนนั่นจีโดยเดี๋ยวสร้างหลาย相图中华都bằngนั่นจีเด็ดหม้อแต่ถ้าพอหลังเต้นตรงไหนที่นี่ที่มาวันนั้นเสียหลาย相图中都bằngมันดูน่าเกลียดที่เนี่ยจีราไหนที่ดีเดียวสอดตาพอรู้บังเป็นเยซูปัสยานาสาแก่เปิดถัดมังเดียสอบนี่นะอามาข้าเสียงทุนตัวปานังกวนในยามชิลเห็นตักเตะเจ้าว่าปัสยานังกวนเนี่ยปัสยามันโอ้นังกวนเนี่ยมันตักเตะนังบอกเสียเยซูบอกเอาก็ไล่ใส่ฮินอนก็ไม่จะมาส่งกิลุมเล็ดเดียวบอลงเป็นที่จะเละแล้วเสร็จแต่โบทันเซเว่นโบทันเดียวเสียดายเขาไงตัวปานตัวนี้ทุกอย่างนะคือสุดเด็ดอีตันเดินฟังเพื่อสักแค่ละอาลัมดังตักินตัวนี้นะมินเสียงตัวเบลทุบปีมาไม่เห็นตัวเรามินเสียงตัวนี้ป้าเป็นเยซูข้าเจียอามาเป็นอาป้าตัวตาตัวข้าเสียงตัวกิกรรมกุมเลี้ยรวยอูดโลปีเปียมเนี่ยบางอย่างมาเลเซียก็กี่ไปสักวันไปกี่เจ้ไอ้ยังอเมริกาตุนตั้งหม่อมสลบมั้งแต่จุดานินตัวนี้อีกำอีตุนนาดีกำมาตัวป้าอาเดกำนี้ป้าเป็นตุเจสุปัสยันตัวป้าเป็นหมากหลายนอมดีตัวป้าเป็นมันทุนนั่นเองดีอุศวรคำนี้โอ้ตัวนี้ลำดังสินเตอามาแค่กันตั้งแต่ความมันทุนในโลกนี้เยซูเบกอินทวงในดีมีดังเต้นทุนในเก่งเตะจิเลียนเซนก็ได้ตอนด้านนั้นมีดังเต้นทุนในเวทโลดีตัวนี้นะเฮียเจนุสันกองซีของไนซีสของโบตอากิเคนนาเอ็นนั่นเองหรอลายช่างโทรศัพท์ตักเต้นาไปสุกจินอาจุยสวดแต่มันนั้นเวลาตักลำเปียลว่าตัวปานหิทุมันตุตาอิกาลสวนเทนดีปัสยันวัวเจ้านาทุปีตั้งมายงตุนเทนดีเอ็นตัวนี้ฮิทุมันตุเตะเทเซนเป็นตัวปานตันจินทุบเพื่อสักแต่ทุกนั้นลุงนกตัวนั้นนี่ไงตัวปากลุงดันนี่ตัวนี้ตัวปาปัสยันหนังไม่ตัวปาฮัลเลียปัสยันขัดเป็กหนังไม่เอลียาปัสยันไอซักปัสยันจากโกปัสยันมันอับราฮัมปัสยันในยางเงินตัวปองเตลเขียวเต้นซาตานี่อามิดดอดสักินตัวปาทุ่มของสว่างหนังเป็นขัดเป็กปัสยันให้ยาตัวปัสยันไงตัวปาตัวนี้นักโกเต้นกงเบียกูนักก็มีเจสูปัสยันเนี่ยมันกลุงดันพี่ฮิเตกัตเตลเซมเทนันตัวนี้กังเงินขัดมินิซ้อมขัดซ้อมนี่ต่อตัวปาเตลโซโลเดียลายเสียงโจสิมนาทุกเทนาปิลนาข้าเสียงโจกันนาเป็นเตก็สบางนั้นนาตาเตงตัวมาทุกวันลงเปียสักดินตุนูเกนทูเลลาเตแค่เปียตัวปานามันลงเตลเสียงสักดินเยซูนั่นเป็นเสียงทุกส่วนในปีนาทักนักตะกงเกียปุฮีลุงทำไม่เลยอาคุณน่าสมดิเตงไปตาโวเลยมีปีเต้นอิลุเลปาเต้นรองอิเทดินเมื่อแต่ตัวนั้นเราปังเตตัวนี้ปับสันเดนิสุนิปีหิมาบาลินะเด็กจังอินะปัสยันเลยตัวไปลายตะกินวัวโจตะกาเยรูซาเล็มองลูดิงฮิตาหิมานินะตัวมันนะเด็กจังอินจงอามาองจีดังจิลินะอนุงะโฮสนาจีนะทุนเวตาอีดองดีงาตัวเป็นเฮียดอลปนองไปดีงวายanu ngai lama pa ni alai ang no digna worship ten hi tanga anu nung pen hi lam to long tun chang na worship te ong ding suak ding hi to man na mi pi ten pen tua ete adinga ong pai jesu pen hoi tak ma thu pi tak le za tak bang tak na tua idon the na digina tua akiza sakhya to na na pangte amawi hi the da dina ong nu dinga to man na anu nunga akitwa the pen ina avang liam pasian jesu pen e adinga ong pai hi lam pen ilung simak koi komina akituak takin hosana thumve ta to dona nei ye
David Swan, Jesuin, Panangatahen. Dopamine to hong pai pa into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu into Pangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Asang pena om pesen into Pangatahen. Israel kumpi pa into Pangatahen. David Swan, Jesu in Panangatahen. Dopamine to hong pai pi into Pangatahen. Amen. Hallelujah. Ilang nga mo eh. Pasyan yung pagkamsiyan na eh. Hosanna, Hosanna, Pagpipilong Hosanna, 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 Nabithang ko to Hosanna, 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 Pagpipilong Hosanna, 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 Nabithang ko to
วันนี้กิโลต่อต้องมาพัดของเสียลายนี่ เย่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  เย้เย้เย้ เย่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  我做那拉萨的，我做那拉萨的，都放好呀。不想天天的，都把你看大黑，看那拉萨那黑，没动不，天别忘记谁嘞。没动你天别，为我说你错。我说那个阿头的手里，撒旦的我手心手里，是那黑那手把手里，都动不到那干那手，谁说哈？光说的谁说พันเขาเจ้าเจ้าสวัสดีนาโอกาลุงกำนาโอกาโอดีสวัสดีนาโอกาลุงกำนาโอกาโอดีก็ว่ามา Oh yeah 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 Oh yeah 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 Oh yeah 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 不想天天的都把你拍大黑，拍他拉萨大黑，没动不，天别忘记谁黑。为我说明说，看那拉萨那黑，没动不，天别忘记谁黑。我说我姐姐，我说那个阿头，啥都我说的呀，嘿嘿嘿嘿，是那黑，我不知道那个，谁说的？Swat
谢来你，看老天老天阿门，到光里看看哪里看看见个来你。Oh
Sate Oh dam dam no musaki Hãy subscribe
Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hey, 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 cha-cha, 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 hey, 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 cha-cha, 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 hey, chi-chi, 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 hey, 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 cha-cha, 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 cha-cha,
tinggi Unana itu pagam setinggi Panas suatam nami Woo! Hey! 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 Hey,
tau patong alung na kau sunani kasi. Hallelujah. Hallelujah. Minchana bangunane patong nakeke yang akong biyahuhi. Oh kuwasawa. Oh serusi. Nang nagkuwaso na yan kau nagkuwaso na kanahuto. Lundang beto pa. Minchana angin apa to natin ang akong biyahuhi. Minchana angin apa to natin ang akong biyahuhi. Kanakepyo ng akong biyahuhi pa. Oh, amen, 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 amen. Minchana tele vangya nakepyo na tanto ng ahit ng pangvangyan pe. Amen, hallelujah. Le changvana kami sa koman mintan natin. Mintan nangahito pa. Mintan na nang makong patoy hito pahimuna kau telay sa kanong panimat matulog na makaw nilay tau pao nang magwaso na kau te gwaso na hi oh tau palong na mo hanabiyag natin tau pa ng manitsya nungompi ng kichuapi maninong na mo oh kau telay sa kanong lian beltong tuwin po pisunga inkuan sunga mimangkim tuwa ng manlian beltong tuwin tau pa nang mantunay na po pisunga oh nang magong liya sa guhi nang magong liya sa guhi tau pa o kanay layo agkisaling la kikending tute hunpi da kipan lungdam ko na dong ha nang manat siyale na tong na rin apangin ongong ping kitwa pilay tan chin nazar kumisay isu na minso na kusunga kong kiabu kiguhi amen ano ang chay together.
Hele, anuam te ina na tunla. Intunin to pa ina, pamsande hunte, nuam takina, omang sakte na, yun na lam na yan na sunga zong wal si pa zong to pan tupang pia ina, wal zong na ang pia ipapasiyan mintan ang atahen. Ina tunina, upatenu zong ina, siateno zong ina tuni pamsande ni tupini ina, unggel na ombang ina. Siya mente nung piang manuna ibiak pa pasian tungle no te tunga lunglam na tuong ko mi masaing lunglam buhay mamahi ete pen papasian ait mite ihia in zanina kang no huna kakikop le ikang no te pen pasian ni nong jat sakda in top thei ma lo we zan ni mo in alungdam buhay dan pasian ni akato ompina Nuam sama mawina ni be bang pen kikakina amasa pen siya Michaelin kakin kikak dolo in to chiang dok thao kupin kak leo to chiang be kak do sam in akasiang to ina pasia kasiang to ina itate itang balo te idong itate ong pasia ni na ompi ahi manina to pa chupa ma mahi azom zo sem ding la to pan than na ta khau na long pil na te ang gut sem sakta hen lung na muay mahi ngam ma mong ngam ma mai tu ni na pam san de ahina sunga jong to pa na chidam na ang piai na mun tuam kam tuam ma hitale mi te naเซียน เทโลวินท่ามุกท่าทั้งท่ามุกของตกิงอาตินาชินาตุมตัวผมมาตะเซเลเป็นเจโกตาเตตุนีอินปัมซันเดอุนสุงาโตปานมตะกังมังสักเทอหิมันินาโตปาตุงาลุงลำนาทุยโกมาซาฮีอีนาตุยนาหุนเกลนากงเนกงเงินมาสดีงาอีนาหุนเกลนาด้านตอมจิขดงปุลังมาสนิเงสมดนนาอมยิงจดเจียงนักกีฬาสังนาอมยิงมั่วอินจดเจียงอินาชุมพีดงอมยิงจดเจียงนาอีสันดิสกูเตริมลานาอมยิงจดเจียงอินาขัดตุนีปั๊มสันเดย์หุนสุงะลุงลำโกนาอมหิมันินาตัวร่งเป็นอขัดฮิสันเดย์นิพีมันขิดตักเจียงอินากิจมโตสวกดีงาเฮียหินตัวด้านถึงองเย็นหิพดนิ่งนะดุนหลายเสียงโทมุนขาดองชิมนี่ไงโซฮังลูกดำนาโซฮังอาจารย์สอมในนี้อันนี้สอมในนี้ตัวนี้ปั๊มซันเดียหิมันินาตัวไปสูเป็นกัวโซวาจิโรเซเลมาอลูนาเฮียตัวนี้นะอิลุงซิมสุงะจิสุตัวไปสูจิโรเซเลมากัวโซอาลูนาบังนาอิลุงซิมสุงะไม่ตัวไปสูเป็นอิลุงซิมสุงะอิลุสักอินตัวองเกนนวมมาซาฮีตัวฮิเลนะตัวไปสูอินอิตักยาตัวไปสูJerusalem magwalzo na alun mabangina ite gilung tang tunga to pa Yesu lut sakin nakem pewa ai na buken pewa ahoy ai zong asya ai zong ilung kim do na ding ten to pa tunga supi ma mahi chi tuang gen ma sai nge in zoang som le ni an el som le ni zoang a lian som le ni an el som le ni moมีเปลี่ยนหอยนอนเกยมอกินอ่ะตัวอันนี้สอบในนี้อันนี้สอบในนี้อาจารย์ช่างเจียงินปัสยันปอยชิมปัสยันปอยอาชิมมีฮอนปีเตอินเยรูซาเล็มขวาเยซูหงไปนาดิงทูอาซาอุฮีตัวไอมันอินอามาอดอนดิงอินเยรูซาเล็มปนินมีฮอนปีเตไปเคียอินนิสุเฮียงเตตอดกอมอินปัสยันพัดโอนปัสยันอินโตปา
มินโตคงไปปาชุพาเปียตาเฮนปัสยันอิงอิสราเอลกุมปีปาชุพาเปียตาเฮนจีอินอากิโกอุฮีอิลาเซียนโทชินาคุงตอนินาอิตันเจ็ดนินาตัวปาปัสยันนินาชุพาเปียสักตาเฮนดำมาไหมตัวนี้มาบ้านเตี้ยตรงโตที่นี่นะนี่ไงเต้ยันนะทุจาสักนาเนี่ยสุนพิดนนาองค์เดียจริงนะเสียส่วนเยซูคิดมินโตอาสามิเน่ Jesus min tong len mas sai ngin avek piwa to pan phang pita hen thus ma vai hon khat nei manina ki sambangina zak sang na mai thang mong nang nei masani ngei khale tu ni hilaya khat ve ki khom na yom mia chi khat ve ki khom na hinga chi im le happy na to nong din na diuna thum nuam ngei at ve ki khom nam lo moไว้บุลลิงริงปนังไปจังเงียดังดิ่งสินวัวเล่มองนวมเงียทุงไงอะไรใส่งากเลยตั้งวาลแต่งหม้อนะเสลวยตัวปันฟังเปียกสักแห่งปอลปีน่ะซงตัวนี้ลงดำกูเตะเบคฮิโลน่ะปอลปีนซงมวงเงียทุงไงจีตัวหังแกนนวมไงตัวจางอินะยะตุนยาอังกิคอมขาอังกิคอมลุงดำกุนาอะองอวบเตะส่งจะให้ปีนาต้องดิ่งสินวัวเล่ตัวดิ่งนายลูกเตะตัวเตะยาวหนาวเตะส่งนี่ละตั้งเตะส่งไปไหนแล้วมั้งลุงดำไม่เห็นนะนากูเล่นหนาวไปขี้เรานะนาอวมนาวเป็นปอลปินส่งฮิลายปันลุงดำปีหงโกส่งมัวคงจีตัวแกนนัวมั้งไงทุจักสักนางจมตัวสวงนี่นะ Good Friday เป็นตัวอังตุงดิงนี่ปีจอนี่บังซานี่ฮิเดต้านี่ลีนี่มั้งนงลำลมแต่ขัดตะกมขบวกแกนว่าเลยโอ้ตุกุม Good Friday เป็นนี่งานนี่ต้องคิดตัวคิดเราเมื่อเช้านังเจียเจียนตัวแกนลายกันกะลงเสียจะเก็บเปล่าเลยมั้งนะ Good Friday เป็นตุกุมนี่งานนี่ต้องคิดตัวคิดเราเมื่อเช้าอามาไงชุดนั้นเลยเป็นยงกุมมานี่ลีนี่ต้องคิดตัวด้านฮิเลคิลามินนี่งานนี่ฮีนะปอลปีน่ะในสักservice ดิ่งฮีจีตัวอักษรสักอย่างไงเอาอบเทเตจงอบนี่จีตัวจังเงินSunday นี่จิงสัง sunrising service ดิ่งไอ้มันนี่นะตัวอะไรอะจงในสักกี่ปันดิ่งในสักกี่ปันในกว่าจังอีกกี่ปันดิ่งตัวอะไรอะหุ่นองมาไก่ดิ่งนะป่ามวนเลียนมวนนาโตเสหังไอ้อามันหอยสักดานี่นะตัวนี้อินปัวกูละสักละจะมาทูอินซุงอาชีละจะมาทูฮีนะคนละมาเบลมัวตุงคองกิกายนะที่ละมามัวเอ็นละเนยโลอันนี้เต็นหลังพัลโลมั่วมีพัลโลปีไปแรงจงทุมานโลฮิเลฮิเซลินขัดเววิจังนี่ดังสมาริยันนูเลเจสุอาเกโฮไลต่างไลนะเจรูซาเล็มเบียกันเบกะปัสยันอัมดิงกิสายนะขัดเววิเตอีคนลำลงซิมดานาจงมัวตุงกะเลอีลงกิมเสเสมั่วอีลงกิมนาฮินะฮิจงฮินะเบียกินะอีจับจงอลงกิมไว้ตัวลายเป็นมุนแคมเปวะปัสยันอัมฮิจอีเทดิงจงองเกนนัวมิงตัวจังเงินะตัวนี้นี่ปีนี้เป็นในสักิservice ในกว่าดิงในกว่าปนาสาอาดิงตัวจังอันวันเตง
อาซาที่จะพอขัดเจียดิ้งกิดหอยดิ้งอันวันจังตุงดิ้งนี่นะขัดเลยลังเต็นตานอมดิ้งในเนี่ยซาวิสอมดิ้งกูบังในสักิปันในกัวซาวิสอมดิ้งในส้มปันในกัวเล่ในส้มกิกาลซาดิ้งเกสเกจวลมั้งในส้มปันบอลมีทิ้งในแล้วดิ้งจีดานเฮนี่หมายนี่ปีเป็นหุ่นบิดตะกาหลอเจจ้าไอเลนนะดิ้งนะตัวโตหงดิ้งเปลเสียไม่เกลฮีนะอามาหลอจอดานจิโลเดียมั้งตัวสองคิดจะสักอย่างไงลุงดำไม่ตัวถึงคุณเป็นนักต้มหมวกดีนี่ซันไรส์ซาวิสฮาเลลูยาอีลอฟิอาหลอบลัวขังโลเตมังหลอบลัวเฮ้ผมโลดิ้งโมกูดฟรายเดย์จงซูนกี่คอมโลดิ้งโมงจิลายฮิวขังโลเตบังเงินนี่ดังลายฮิเลสอมเลยนี่ของอาศิดักซาตินกับเกยโมคนลำบังฮิเลเจสุกะไม่อินสีดักซาตินสีดักสิบังฮิลามันเอาเทโลดิ้งนะเอ็นเฮลาดักใครไงนะเบียกินมายะจวนตัวจังเกนเนี่ยจวนงานนั่นเดี๋ยวต้องดักกษาตากาลกับเต้นองเดลากระต่ายจะจวนนั่งอาจงอมยี่อาจินหัวไม่ขึ้นว่าตัวเน้นตัวดักที่เขาเล่านะสีดักที่จังเต็งเอาไปจังเต็งจีเหลวเลยกี่ฮัลสักมาปะเตาดักเวลเต็งจีดานขนาดเต็งจีดานเห็นนะกี่ขบดักเวลเต็งสักกี่เวจีดานเห็นว่าตัวเห็นนะขังโนเตบังซูนบังอาวุธเลี้ยงเฮจีตัวอย่างสังขารมั้งตัววูดฟรายเดย์หากไม่ตัวเฮ้ยกิจยันทั้งเงินนัวมังเองตัวเตนุงซันได้เป็นยะปัสสุดปากแข่งขันสุดเตนุเสียงเตนกวนนะซันได้สกูลเตนเน็กดิ้งแคนดีสกอร์ซิงก็อันนั้นเวียวทุกปีข้าต้องเปลี่ยนค่ะซันได้สกูลเตลุงดำมาฮีจีตัวอากิปุลาเคียงเอ้แต่ตัวนี้ลุงดำกูน่าปอยองบอลปาลังขันเสียนเตนกวนบ่ปัสเซียนเตนกวนปาทอตวงเตนกวนเฮนะนักพิทักษ์ลุงดำฮังเอเดินเตะมาหุ่นองละดีทอกิ้งนี่ปีเป็นปาดาลเป่าเตนกวนทอกิ้งนี่ปีองละแล้วดีเฮนะตัวซงนักพิทักษ์ลุงดำเอ้ยจะปนังตองเตนกวนเด่นดิ่งเกี่ยวกับตุงละไว้อะไรเด่นดิ่งสินว่าเด่นดิ่งข้าเกี่ยวกับตัวนี้อาวมอปอลปินซงเมื่อไรปนมวงเงียทุงเอ้จีโนนุงอาเตซงเฮียเลยบางไงพิเศษแต่ดิ่งดีวูก็มีอันบางข้าจะกินพวกฮัลโหลเวมอตัวโปแรงอเวกามุดเวนตัวเฮนัลุงดำเอ้นาเวกุนาตัวปันฟังเปียเฮนูทอกิ้งเป็นองลาดิ่งปาดาลเป่าเตนกวนเฮนะนักพิทักษ์ลุงดำมาฮีจีตัวซงลุงดำนาฮิลาเป็นปุลาขังเอตัวโลตัวเต็งทุจักสังดาอาจจะเดินที่นี่นะตัวอังตุงดิ่งนี่ปีเป็นนัสเซตกาปอยซาวิสหุ่นอินเดียดิ่งฮีจีตัวอากิเกนหังเอทุ่งเงินนะขัดในนี้หังอินะอีเวกินะบางส่งอินะทุจานี่ทุจักขัดกอลกามาเสียเอ็นสลังเอ็นไงหลังมาตาเสียเอ็นไงหลังเป็นนะมาดิสติงมากายกลีทุดิสติงมากายเป็นสินละตาหินะบังกาลกับเตบมินขาจีเฮียมอขาทินตัวนุสเซียนะตัวสังนักพิทักษ์ทุงเงสักดิ้งตัวคิดแต่ดำโลเตจงทุงเงสักเนียงดำโลงกิคอมโซโลทั้งเฮปีนาต้องเกณฑ์สินวันเล่ทุงเงนายเฮลดิ้งน่านวมจริงเละกาปูจงฮิไลนะตัวทรงทุงเอสังนี่นะตัวโลไว้สะแต่ทรงทุงเอสังนี่ตัวปันไว้ปันสังนั่นดีนะฮาเลลูยาดำโลแคมเปอร์ทุงเอสักดีโลซ้ำอคิสัตแต่ทรงทุงเอสักดียังตัวปันโลจินนานเนอาเมนตัวปันโลจินนานเนเฮ
ตัวมันตัวปันดำสังนวมมาตาเตหงอีเตไอกีดบางฮิลงบ่ตัวปันองอีที่เกนองจีนะเราอัตอนตุงจีดานเนี่ยนะเฮดะอีดำเราเตองอีเวเวอีดำเตองอีเวเวอากิบังตัวมันอีเวกินตัวจงทุเงินดิ้งอ่ะอีเวกินห่วมทุเงินนาตกอีสมคมดิ้งอ่ะนักปีตักอินะขันโลนาจงกิซัมลุงนับบอกตัวทอกิกเต Good Friday เตหอยตักอินะอิจัดเทนดิ้งไอจงอินดำเราเตตัวนี้จะกิมตะกาปอลเป็นชิดำตะกาอิจัดกิมจัดเทนดิ้งไอจงอินะขันโลนานะเสตะกาตูเนียมาบางตุนเทนดิ้งไอจงอินนะแค่ทุ่งเอสักนี่นะดำเราเตมาชิดำมาขุดจางแค่จางอ่ะโตดำตะกาลุงคำมีเตลุงนวมตะกาตัวปานท้างกดนาดิ้งอินะนักพิตาทุ่งเอตกิสามีอเมริกาอย่างอินะตัวเสลปขัดลุงเบลุงเนวินะลุงเก็บปะไปตัวปานลุงเกียรติเราหนาเนี่ยอาเมนตัวปานข้าคำเวนานเป็นองค์ไหลสักเทเวตัวไอ้จังอาตัวนี้นักพิธีเวกินดิ้งนะดำโลเตบุรุษอินะนุ่งลายนุ่งอินะจงอีลามลายตะกินะฮิลายเสียงทูโตทากะลาลาโนจงทานาลาดิ้งว่าตัวไอ้มันเนี่ยฮิลายเสียงทูกงซิมดิ้งไอ้จักรทุ่งเงินง่ายดิ้งตัวคิดกันสุมพิอามนาเตสุมดงเตจงไปอุนลาเดินเตจงไปสุมดงเดียกิเสตึงให้ปีนาตัวกิมยังไปดงไปเทวัวแล้วไปเป้าอุนลาเสียวุงไงจงอินะปั๊มตุงเส้นปังม่วงปากเอาส่วนม่วงเตไปอุนลามองตุงไม่ยาเลยขัดเวเตทุ่งเอ็ดกาวจงตุงเทงาทุ่งเอ็ดชงงาแรงตุงเทลายมั่วตัวอันตุนเกล็ดแต่ไหวหอมนี่ขัดเลยลายเสียงทงซิมหนิงฮาเลลูยาลายเสียงทงซิมดิงหิงกุมสมทุมเละกุมเกียรตนตุงอากุมโซนมีขัดอินตัวสนะเอามีตัวป้าลุมนาตัวป้าลุมาอมใจสุนอมูฮีสาวเวปีจินาอมอจิอเทจางอินนังจิดำนาอูเทียมจีนอดงฮีตัวปานนาดำนวมเฮียมองเจเลไอเตนะกระดำนาดิ้งเสียวอันเต้นจะตั้งเปโลปีก็นั่นน่าจงเสียวันเตดำที่เกี่ยวจีนไอเตมุนาสิเลสาลัมปันนี่ยังตัวปันตัวแค่เปล่าจะไว้จันนาดำนวมเฮียมเบกจีอากระดำนวมฮีจิเลจินตูนี่นาดำโลหางนี่ขัดนี่เตดำดิ่งฮีเจนี่ขัดนี่เตเตเจียงดำดิ่งฮีเบียกินนาทุ่งเอลายตั้งนาดำโลหางทุ่งเอลโลลายตักจงดำสักทีปัสเซียนี่ตัวโตปามินทัดนางอาตาเฮนนักขันโลเจียงตัวอดัมไซน์ถูดิ่งฮีเจฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาขัดเว่ยจังทุ่งเอลายแต่ดำเราจังอดัมเราดิ่งกิสายโตปานตัวบังนาเซมเราฮีอีมุดกาลงอนังดำสังนวมปัสเซียนอีทุ่งเอดิ่งอีมังอิลนายกาลงอนาจงดำสักทีปัสเซียนยาตัวนี้กระดำนวมฮีโตปาจีนนั่งตัวโตปาหอยนากิเฮลเราฮีตัวมันไอ้เวกินทุ่งเอดิ่งยังฮาเลลูยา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 โอ้ฮาเลลูยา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 ตัวปาวเซียนนงอีทีกูเตนงอินมาฮิตัวปานงอินน่ะเทตักเลวโมกะลุงหัวเล่นน่ะดิ่งขัดสมเรากะลุงคำน่ะดิ่งหัวสมเราฮิตัวปาโอ้กบเซียนนังมาอินน่ะกูเต็นเตลโซเราน่ะเซฟเทตันจงเตลเลวตัวปาโอกับปะตุน่ะดิ่งอมเราบ่กะลุงคำน่ะดิ่งหัวสมเกี่ยวกิ้วเกี่ยวเราฮิจินนงมุสักปาเซียนตัวนี้นะนักสิสันตอนนั่นเลยนะนักข่าวตอนนักผู้หินักปอปีนั่งมันองจึงเกมในมันกันว่ามาว่าลงเต้าปานะตัวลงดำนาของเต้าหิเต้าบาบเซียโนตัวนี้นั่งมัน
องค์กิคมนวมมาโตปาตักสหางอินอดัมโลนางกิคมเทโลโตปานวมส่วนนวมจึงไอซงอินโอ้ทั้งได้กาวป่วยซงอินโตปาปากาบกินไอซงอินกะโลขางลงกิคมเทโลตักษาดำโลขาดำโลหนขัดอมลายดิงฮีอามินากะโลไอซงกะโลโลโตปาตักษาดำโลขาดำโลลุงคำมีเตตัวนี้นะโตปันนังมันนางเซมิลลาดำนามังกับปัสยานังมันดำนางเปียกสังเงดิ่งโตปันเฮปีนาคงเงฮิโตปาตัวนี้นังมาเลียนสักไว้นังมาหอยเป็นกับปัสยานโอ้โตปานงอินาเตมิงบังฮิโลฮิอากาเปอินาฮิกิยามไงโลฮิโตปานงดำสักนมนาจงกิยามโลฮิตัวนี้นาดำนัวเมียมนงจีฮิโตปานโอกัสาวฮิกระดำนัวมุฮิกระดำนัวมุฮินังมาดำสักดิ่งอาเกินกอมฮิโอ้ตัวบาปเสียนตัวมันอินตัวปานันนัสนาในดำนาในคิมเฮปุตุงตัวนี้นำดาทุพานังมันตุงสังยัตตาอินฮาเลลูยาตัวบาปเสียนตัวเบิกทำเราอินลุงซิมตักษะจงตัวปาลุงกิกยามังบังอาลุงเนวาโลซัมกิสาอาวายเตจงดาวไปอักิสลามีเข้มเปตัวนี้ดาวไปนาทุพาเจชุมินตอกกับเป็นยาดูเฮอายินกวนสุงานาเซมนาอาสังกานาพิลนาซอนนาสุมเลปายซอนนาแคมเปว่าตูนินโตปาบเซนนังมันโลจินนาองเปียสังนังมาอินโตปานาแคมไอเทกับปัสเซียนเฮนาเซปเทโลขจังโลเฮปีเตมาคุมสมกัวอาภาสาระนังอนอัปสัลโตลุมโฮมโลอินกายสักเฮกับปัสเซียนเฮโดยมันโตปาบเซนนังมาอินไอเซกเปียงนันดิงาโตปาคุมสมกัวนูปีพิเตกนัจัดมาบางตัวนี้นังมันนาตาเตฮักสันนาเตนาตาเตลุงคำนาเตโดโลซัมนาเตดาวไปโลนาแคมเปตัวนี้นะนังมันตัวป้าวานไม่ละโลจินนาดาวไปนามัตุโซนาทุพานุเปียสักดิ่งฮินัดโปลปีสุงนาองเซมเนียตาอินฮาเลลูยาตัวป้าวเสียนตัวเบิกทำโลอินนาเซมเตไอซงอินโอ้ตัวป้าใส่ในเตะเข้มเปไว้จงอินซุ่มเล็บไปจนนาเตะเข้มเปโลจินนาองเปียกสักินกับปัสยานตัวนี้นะโอ้สังกัดเตยองพิลนาเสียมนางเปียกสักินข้างโน้ตเตตุงจงตัวป้าปัสยานนางมาข้าเสียมทุกิบัวฮิขานาเซมนาตัสสลุยนองจัดสักินละไม่ละมาโอ้กับข้างโน้ตเตตัวป้าเลยตุงเลเวลานางมากุมนาทัวเกนดิ้งใจชุ่มในตัวป้ากับเป็นยาตัวฮีตัวบาปเส้นนังมันจะสักินละนิสวดนิตุมันนังมาเซมตัวปาขัดกวนเขียนขัดองตุงินขัดกวนเขียนตุงตัวปานังมันเซมอดียงเจดิ่งตัวปาให้ข้างดูเตนังมันทุพาองเปียกสักินอามุนาวใจสักินองนังมันเซมนาตังใจสักินจีนตัวปานเฮปีนากงเงินลายอุยฮีตัวเบกทำโลตัวบาปเสียนตัวกาวกูดฟรายเดย์เตทอกิกปอยเตหุนลิมจิตากากษัตริย์นาดิงุนลำดังตักไม่ข้าเสียงเท่านั้นเส้นนังกูองกวนอินลาโลนายจงอินจิตดำนาฮิจงอินเซฟเลโบลเตจงโลจินนาฮิจงอินโอ้เสียเทน่าอุบิเหตุเทน่าต้องคิดเป็นสักหุ่นเตนวมตักกษัตริย์เทน่าดิงตัวบาปเส้นทุพาองเปียอินตัวปาตูนี่นะเปียกเข็นนาตัวไอจงอินจิตเปียกนาไอจงอินอันปาเลยจงอินสมบัติเตไอจงอิน building ฟันเตไอจงอินตัวปาเปียกเข็นนาแค่เป็นนักขุดนังมาขุดหน่วยกงอาปุฮีนักกำเชียมอมบังอินตัวปัทุพาตองเปียกสักินลาตัวบาวเสียนอากิเห็นอากิตัดถูกนักกำเสียนเห็นถูกสักินนับว่าอุขายจีมาบังอินตัวบาอปูสักดิ่งไกยจีกำมัลเตมาตัวต่างตุงสักเงียดินสมาขัดเตเบียกเปียงนาเตตัวเกยองเจดุนวันตุงอานาหอยคนนักกงขากเตหงอินกงเปียกเลยน้ำมุดิงจีนักกำมัลมาตัวตุงสักเงียตาอินเพียงแค่นั้นนำกิมเตนำอินทันนายกิจังเฮนลาอาเพียงแค่มีมาลาดิ้งอินทุพานำกิบหุ่นนางสวกสักอินจีอินฮิทุเกเปอนุงตากระโตปัสเยซูคริสต์นำอินตัวทุกงเงินวิอาเมนลงดำเนินลุงดำชุมเพียบนางนี่สักลุงแล้วพวกเอ็นนาองนี่เสียชวนตรงลุงดำนายก็ฮี
tu nama bana pai tu ni na Sunday school te limla na lama ikal to di pai kal son dinga Sunday school te asam hipa ni Mary. The Old Testament, the law. Genesis, Adam and Eve are talking about the snake. Moses, Exodus. Moses and the Hebrews are camping. Leviticus, a girl is in the church. Numbers, Jesus is saying, "You are my child," to the child. Her mom is telling her to wash the dishes. Can we Adamและอีฟแต่งกูตะเกฮอเวนกูเอ็นอีฟแคมาสิงกาเนสักอัปสาซองเนสักขาเอ็นอามาแต่หงไตไต By Kent now, Moses been a Hebrew that lead to the promised land. เสียงปีไล่ปูไล่สิงถึงอิสราเอลกำลักวักนามีค่าทุนนั้นอามันกวางสอบ幾個面相卡，幾個面都大，幾個面彎邊，幾個面冷短，幾個面地闊。Keep to January down to Joshua, Judges, Ruth, Samuel first, Samuel second, King first, King second, Chronicle second, Ezra, Esther, Joshua. Joshua, Together, Ruth, Samuel Massa, Samuel Nina, Compete Massa, Compete Nina, Kanta Massa, Kanta Nina, Ezra, Nehemiah, Esther. Gamen Tamboy. Gamen Shanti. He been Old Testament wisdom here. Job, Psalms, Proverbs, Escalade, Song of Songs. He been to Adam le Eve to Apu ne ben. He been to Tui to ben. He been Jesus to ben to ni. Books there, almost Bibles, yeah.
Joe, Lade, Tauna, Jehna, Solomon, Iben Jesu Mukataya, Hiben Bi, Omo, Tunen, Hibeni, Omo, Hibeni, Omo, Bible, Cái cái mình ngoan ngoan, cái mình nung ba, cái mình kiếm lắm, cái mình khát xiang, cái mình ngoan chính. Old Testament prophets, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai. Old Testament Kasum, Isaiah, Jeremiah, Gala, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Hi cũng lim so pen mi te at vai sem thu pan. thu pi ma mai tai nào te san su chama te ai rong ina pan ta jo sem di na to pan chu pang pyo sak ta hen tu na pi wa di panina gulup song asami pa ni Pasien min fana hosna cito menung. Jesus
ายตายแล้วเลย เสียมมาเว้ยข้างโน้นเตะตัวปันสุพังเปียสักแต่เนาะนี่นะฮิตงาสัมนาคตมีนานี่ LPC ปันสัมนาฮีนะองชิมนี่ไงตั้งเดนิเอลคายเละบังไงตั้งเดนิเอลนังเซียนขัดมวงเลียนิงขันดิมเนียงขันดิมเนียนขันดิมฮีนาเอเปลซอมในทุมนีโมปอยมดีมอตัวสำนาเฮลุงดามีคุบแดงเจเจเย่ฮีนาตูนอิงาลามาฮีจกทาคูบอิสัมนางอินาดิงโตอินาขุดเบ็ดเจนาโตอาสามินีขุดเบียงเจเนีอินหุ่นเปียไปกิตักเจียงอินาอิจมโตสวกดีงาเฮียลุงดำนาละมาหม้อลุงดำโกนาละมาอิจมสวกดีเฮียตัวเฮียอากวลเจ้าเจสุนมินทันนาเข้มเปตังมาสตาเฮนอีปอลปีสุงะอินควันสุงะมิมาสุงะเลยตุงวันตุงเข้มเปวะอากวลเจ้านาอปุลักอาเจ้าฮีกับเจ้าฮีจีอปุลักขัดเบกก็มินาตัวเป็นเจสุจีกับปุลักมาใส่เจสุมินทันนาเข้มเปตังมาสตาเฮนอนุวามินตุนีนักปิตะกินะลุงดำฮีทุมาสัตตอมกะเกนเดียตัวคิดจันไหลเสียงเท่าซิมินะตุนีเปเซียนทูอีเกนเทบังอินะอีฮันเจียมดีทุมาสักกะเกนโนปินะอามาสัเป็นดินเสียส่วนจงปุลักอินกะลีดีสิกชูมากายพิอาเซมไงอาเป็นเซนอากุมาจินจังอาเป็นเซนเปเซียนอาดิงนะจิตากินโพลเป็นจิตากินโพลปีกิไวพวกนาอาซาตากอิชาปีป้าเรเวนเอ็นไงลังอินาองนุเสียจิตุนิจิงสังอิทอจิลินอิจาอาอิลุงนวมเฮตโลฮีโพลปีอินาดาปีนาอิปุลาคิจิตัวทุมสะเกนนวมหังอันนี้นะตุนิเป็นเจซูกวลโซอินะเยรูซาเล็มอลูดนีนิปีนิสุนิปีจินีฮีนะตัวเป็นอิสราเอลนะอีเกนเดียเดนจังกะเกนดีงาตัวมาเดวินะตุนีลุงดำกูนาองเนฮีปาทองเลียนตวงเตอินกวดินอนุเลปาอาศับจิดำตะกินาปอลปีอความาจัดทุงเงินนาโตปนองซาอินะจเวสเลยตั้งองศิกเทวินานูปาอุนะองตุนลุงดำกูนามีปีปอลปีเข้มเปลเมลเทอุเลนาวเตอหิซงอินปัสยันตุงลุงดำกูนาตุนีนะอันนี้อุฮิอาปอลปีเตนจงองพัลสักินะอินควันเตละลุงดามินกอลกัมเป็กปานินะองตุงปัสยันปาลังขันเซียนเลนูดิมเตอามาองดิงเฮนละขัดเวหมวกสันดีนี่เลยน
นักปีตะกินะลุงดำฮีale male hun pi sungai hangena hitanga tunana na ot sakwen la in kwante ya ka taklama happy na to praise and worship team ten jong nana ot sakwen la pa thong lian tuang te in kwan pa lang khan sian ten kwan lama atun na ding na za tang na to isami pen pol pin jong akilom thei pen engai su thei tom na hi ina amao jong kitwa to hen la lemin chin hi ken usian ching na kawading in bel kapu unaw hi kapu te unaw tamlowina thumasa den chanong in kwan hun anggen na chi atwa chang kading non ki de tom chilik ka hun pi ka eunwam hi in hia pasian palang khan sian amao chidam takina us ang tungina green card zong akisiaw pa hi ina green card zong asol lawang tung ding in lamin hangin tua dan namte nungin siamali anu nongge ni na tua dan namte I-94 ki thopi lawin green card ong to anga ding namte chin ke zong ka thei chil nai pa ina tua hi in tua dak chiang ina hi bangina nule pate asam thei te na isapen thupi kasa tua dak chiang ina in lama amao din gen ni chile amao din chang abel zoi nong gen in chin tapa lile tanu ni hina ya in khwa dar khai khothaka ya pa tho tong i anaw som tung pa som tung te in kwan jong om hi in pianga khina amao ten jong phalin nule pa te pai ding phalin product chiang ya pa tho tong te nu san ching te ina jong hi bang asap theu nak pi takina thupi ka sa bakit dak chiang ina ama hu hawina ule naw vai lungnam ko na ama ongzom ding ina ken ka gen lop lai pule pate saupi gen kin a hi zong ina loki in ma phadeu ki hi in amao pen chini kain pi teu hina amao in lu te hin chini ya pasien tebel amao in tuan te hin ayang kapu teu ka gen na hin to hina khang lui mi ma ki phadawina kapu kapu chini pu bel nang zakam pakam ngai atap he pai nama katu ang pomo hina siampi hi in siampi in kwan ki sukin khwa loki phama ma deu ki hi su panina pasien thulama aki ki khel hun khat ki omin tur khaja kwa som ngale kwa kagen khela pakam kam mai tena mau ong atil zon thein chin som ngale kwa som go kim ina RC kilut dan hi tua khi RC kilut na ya kain piu ya pasien te in pi chine kain piu ki khop na bang in som li kim bang phaman hi tua to pan lokia ki chia ki kina to panina ko tule ta te biang na sunga RC sunga jong hon khat omin tuipum ZBC M sunga jong hon khat omina JPC sunga jong hon khat ki omina to sung panina dar khai khothaka din gen ni chile hang ko in kwan ni bek e ya JPC sunga ki om khom hina ko i khil sung pan ka gen na mo to hin nekle don jing sang ne tak aki khol phad ki hina khothaka pem ta ki hi chianga toina to pa hoina te hun be saina loki zule sa sunga ki khangkhia hi phiarma ta sele ahona chinchang to pan atate thupang piena ama biak buk siang no sunga nuam saina ma min phan na nuam sa sunga nop sang na sunga ong ton pi to pan min thana khem pe tang ta hen adek dia kina US khong itun tak chiang chiding hiam khang thak te na kamal akizat tak chiang bang akizang khia ka sak ma hon khat om ngei ka pai nong kha sak ngei lo ka nui nong kha sak ngei lo ka uten kha sak ngei lo chi kho azang tampi ta ko mi to kamal pen kizang khial ma hi ei naw pangte na nule pa kha sak i kha sak ala huai bekin ka nule ka pan kha sak ngei lo ka uten kha sak ngei lo chi kamal pen khang thak te zat ding ngei lo i mo te na ka te ke nong kha sak ngei lo chi kamal mi ma kizang ngei lo hi en imi masate thupa ido ding thupa amao tung paninga ding to pen lai siang nong ma kai dan jai chi jong ke tel na hi ina tunina hi bangina lungdam ko na
อิจัดเทเป็นนักพิทักษ์นักกลุงดำจิกเกนพาพานอมาอุเชียนนั่นจะองเกนอินจินสหางมายาตายโลคดีจินปาพิเดเป่าจังปักเลหังสวงตุ่มโตสหางอามันคดีสวงตุ่มโตสหางมันจิเจนนั่งสวงตุ่มโตอเดนเป็นสหางสิเกเลสหางเละบอกขิกดิ่งอินไปเสียนุนตากนาหอยสักลายฮีอินเตจินไงสุนิงตัวลายตะกินะองนุเชียฮิเลเบลเรดีไนโลโมอินจงเปลี่ยนทั้งนาจงในไนโลหินตุตุงตรุสากไปวอเลสินิปาตปาอปะเปาหลังทอนเปาเตอินะอปะกับจามกับโตยะกูเต็งกิทวยนะก็อปะเปาหลังทอนเปาไอจงปะกับจามกับไอจงอสิเด็กตะไกเวนนะปะกับจามกับเป็นaccident silik chini khuak dong a khoi kha chini ta chang apa pa lang thon pau pen za to tung ina nung kum saya mo khata za to tung a silik takhin ya pasien mangen hiam chile tua la ya na si lo poi pe mai sila silek si khaleu chin pen lem het lo ding zu jong ngol zo nai lo tun zu ngol theita tun na siu jong phanon pamonon ke ina chinถากิเปียนะจงเฮกษาเบลเบลเดินจากอามาตุงปันนะลงน้ำโกนะกิจิงจอยน์อมินจินบางใบจงนะอุเลนาวสุงปันเฮียนาวเตจงหนคัดอมินะอีหุ่นอิมันฮักตันอินเตกแต่ฮัมพัดยังฮีบางยามจิเลตุนินิสุนิพินิจิมาบางนะปามาจงเอ็มซีของเจไอจงนะกิขบนะอามันจังปอขัดลงไปลายดิ่งอมาฮิมันนะหุ่นเป็นนวมตะกินจังตัวดีทุมาสักเกนเทตัวเต็งฮีเห็นละอินเตกเตอีลุงน้ำกูนาตกเสมาอจิงโซเลอคิเชียนโซนองเงินดิ่งฮิจิจงตัวองเงินนัวมิงลายเสียงทูละมาไปเสียงทูละมาตัวนี้นิสุนิปีปามสันเดียลายเสียงซิมดิ่งมุนนี่คงกินดานฮีนะไปเสียงอิจาตานนตัวไปขัดเวดิ่งตกกินนะเจสุมินตองซอนนัวมิงอีกุนุกป้าปัจจินนักลายเสียงโนซิมดีกลุงเสียมุกิตัวขินแต่องซิมขลียนี่นักปีตะกินกลุงดามินะโจฮังอเลียนสมเลนี่อันเอวสมเลนี่ปันสมเลทุมงซินนินะกอสเปลบุลีสุงปันินะฮิเยรูซาเล็มขวากัวลโซอาเจสุอลุนาเป็นอาเฟกุนะมาเตมมากูลูกาโจฮังอินอาเฟกินเกลคิมินโจฮังสุงปันองซิมนิงไปเสียนถูง่ายดิ่งฮีหังโจฮังอเลียนสมเลนี่อันเอวสมเลนี่ปันสมเลทุมอาจิงเจียงอินไปสันปอยอาซิมมีอนพีเตอินเยรูซาเล็มขวาเยซูหงไปนาดิ่งทูอาซาอุฮีตัวอิมันินอามาอดอนดิ่งเยรูซาเล็มปันมีหนปีไปเขียนนิสุเฮียงเตตัวกอมินโฮซานาปัสยานพัตุนปัสยานินตัวปามินโตหงไปป้าทุพาเปตาเฮนปัสยานินอิสราเอลกุมปีป้าทุพาเปตาเฮนจีอินอากิโกอุฮีเฮมุนสนะมาเตไอจงอินมากูไอจงลูกาอินอาเฮลขักลุจิตจัดกำมัลขัดอมเป็นบางเฮียมจิเลอิสราเอลกุมปีป้าจิฮิจิตจัดฮีตัวเป็นเดินจังเบลเกนสอมฮีหังอันนี้น่าไล่เสียงตรงซิมนิ่งนะลูกาไล่เสียงตรงเลียนสอมเล็กกว่าอันเอวสอมลีเล่ขัดปานินะสอมลีเล่ลีซิมนวมลายหังฮีเป็นตุนีอัทุเปียงฮิอาจิงเจียงอัทุเปียงฮีเยรูซาเล็มขวาหงนายเซมอาคบีอามุเจียงอินเยซูอินตัมโลฮีมังไลเสียงเราสุงะ overweight เยซูกับฮีจีฮีสอมลิเลนิเนี่ยนบสักตอนตุงเทนาดิ่งบังกิสามเฮียมจีนตุนีอินเทเลวจินอุดมะมาอิงไอ้จงอินนั่งนาเทเกฮีนักยิมก็ตะนักอัลเตอินอปันมุนดิ่งหงโตอินหงจีนหงเนจิบ
หุ่นองตุงดีฮีนังเล่นักกุลสุงาอมมีเข้มเปียวหงสุมาดิ่งว่าอมนาไงมุนะสวงขัดจงอมนอนเหลาดิ่งฮีบางอภิยันนาเป็นนังอาหุดิ่งอินปัสยันหงไปลำนับพกลกนาหางอฮีเจสุบางหางนะเยรูซาเล็มขวามีเตตำล้วนกับพิยันจิเลอาเยรูซาเล็มอาหุดิ่งปะโจฮันกัมมัลจังนิชเลงอิสราเอลกุมปีปะลูกากัมมัลจังนิชเลงเยรูซาเล็มอาหุดิ่งปะปัสยันอไปลำอพกลกนาหางนะเจสุนตำลอยอีไลเสียงเราสิมนาเข้มบตัวปันทุพังเปียกตาเฮทุลูกกัวนาทุลูเป็นบางเฮียมจิเลพามซันเดย์โฮซานาจีเป็นกัทุลูฮิดิงฮีบางเต็งหัวมันเกนดิงกะเฮียมจิเลจานีปันดิงนะเจสุหุนไหลมั้งจานีปันดิงนะตุนีจิงเจียงฮีนี่ทุ่มส่งบอลพูนะถูกกะเกนดิเสียคูปินถั่วเกนเจียนะเฮเบียจีอป้าไปจีเป็นตัวนี้เฮเบียองกิเกนหลายดิ่งมั้งโฮซานาจีเป็นไอ้กำพิโลไม่เจียงอังสาวเกนเหล่าดิ่งปากเห็ดถักเจียงนะเสียคุณถั่วเกนอะไรเบกร้องป่าเราจีบำเทเราจีนตัวจงตัวนี้เบกร้องหันขัดเกนดิ่งตาเห็ดถักเจียงนะ the patient week อากิจี Holy Week จงกิจีนะสังกัมอาร์ซีเตบังน้ำเอาเจสุอีสิมานิสอมลีซุงอันอตังไว้เวอตังเจ้าเต้นไอ้เกลบุกสานเนเราจีบังเนาหุ่นจังเวนะหุ่นทุบปีตะขาสังเงิน The Holy Week กาเสียงทว่าไอ้เกลเจสุอินอากิมัดมา Good Friday มาอิจิเป็นตัว The Holy Week ส่งฮีไอ้เกลอาศินิตันเชียงตัวส่งนี้นะทุมาซาอาทุมนาดินจังเงินหลายดิ่งเฮียงหลายเสียงโดยซิมคิดตักเชียงนี่นะทุงเงินหุ่นต้มนกงจังเดียตัวจันวามิงตุดิ่งฮีฮังฮาเลลูยาโตปาเปเซียนตุนีอินนามิเตมายากระดิ่งโตปาโอนังมาชูสุงปานินกะเกนเทบังโตปานังมาชูเตอามันพากะเกนเทนาดิ่งเละโตปาเปเซียนนาตาเตดิขมวนนายเทนาดิ่งนาตาเตนังมาสวกกันเอาสวเซมนาวไอสวเทนาดิ่งทุพังเปียกสกินจินเจสุคริสนังมามินตะกงกียพีอิตุนมาเดวินะขับเบเกนไลนี่ไล่เสียงทลุยสุงอาดานาโฮซานาจังดิ่งไล่เสียงทักดานาโฮซานาจังดิ่งไล่เสียงลุยสุงอาโฮซานาเป็นบางจิดานากิจังเฮียมจิเล save now องหนเขียนตัวป่าโอตุมะไม่หนเขียนจินาเป็นโฮซานาเขียนนาฮีกิโกนาองหนเขียนกาเตขุดสุงปันงนเขียนฮินันนาสนาปันหนเขียนจิเป็นทุเสียมลุยหุ่นลายโฮสนากิจัดไหนตัวนะตัวปากเขียบังจิดิงเฮียมจิเลตัวปาโออีเดน่าเป็นตัวปาโอกาลุตังหนเขียอินกาปุ่มปีหนเขียนจิดิงอายังโฮสนาจิตอิลุตุงก็อีเจ้าเดียงมาแต่ตัวปากาลุตังหนเขียนจิตตัวเราดินโฮสนาจินักอิลูโฮสนาจิดิงนิเวตาจิดิงโฮสนาจินอิวมลองดิ้งนะโฮสนานิเวตาจิดิงเจสุมินโตโฮซานาโฮซานาข้าเวลาโฮซานาโฮซานาโตปามินธนาตั้งตาเห็นอาเขียนนะบางเฮียมเสียโตปอกกะลุจางมามองดำสกินกะนุนตานามาหนเขียนองดำสกินจีนาฮีโฮเซียโฮชีจีปนาไปฮีนะหนเขียกุมเขียตันเขียจีนาฮีนาจิตักเชียงนะตูอินจีนาฮีโฮซานาจิตักเชียงนะตูอินแนวจีนาฮีตูอินโตปาองดำสักินงอนเขียอินจีนาฮีไอ้จงอินทุกคนทักตักเชียงนะโฮซานากัมมัลเป็นบางจิกิจัดเฮียมจีเล declaration of an honor จีนะปะโตยนาเข้มเปล่าตั้งใจปะโตยนาพัดนาเข้มเปล่ากงเปียจีนาให้เร็วไว้เว้กอลป้าส่งในอีเวนต์มอนี่ดังไลนะไม่เดไม่ลางามน้ำวัวเล็กที่ภาษาเฮียกิสาน้ำลองไปยุนไม่ละอิจิดักเชียงมิโตนาเล่กิพัดสักนาละมากิจังไอเว้
ang tuhun generation na mai la mai de chit achik kala na se sa me mai de no ala sai khau pa ye va me ichi pen to mai de pen akamal ki bang na pin khang lui kamal khang ta kamal ki bang lawai ve hosana jong to bang ma hi ทุกคนลุยไล่นะองค์หดนี่ขี้ไอ้น้องปันปีน้องหุยนจินกิจังมาตะเสเลทุกคนทักตักเชียงอินะโตป้ามินทันนักเขมตังตาอินป้าตัวนักเขมนังไอตาอินจินกิจังอ่ะโฮซานาจีเป็นมินทังเป็นกุมปีปาฮีปัสยานอภัยตักเชียงกิจังกำมาเลยมันนะเจสุตุงอ่ะโฮซานาจีทุ่มไว้ปุลากนะเจสุป้าตัวนะทุกคนทักป้าตัวนะในความดิ่งยังเจสุมินโตโฮซานาโฮซานาโฮเซนาคุณเบ่งตัวป้าเป็นป่าตัวคอมเดียงเฮียอันว่าเป็นตัวเดียงเฮียลงดำฮีตัวเดียงตัวตุเลงจงอีหุ่นเปียกเห็นขึ้นตกกี่บังมาเต้ไอ้เล่อีไลเชนโอซิมนาเป็นโจฮังสุงปันจงฮีนะลูกาสุงปันจงฮีโจฮังถูอเพกรองตอมเย็นนินสาวเย็นกินหุ่นตั้มปีไปขึ้นตายนะอีโจฮังอีชีเป็นเบลเจสุยนะนุงจุยสอมเลนี่อันนี้สุงปันนุงจุยอามานุงอัจุยมาสับเป็นนี่เตสุงปันขัดที่อาคัดเป็นกว่าเฮียมชิเลแอนดรูฮีปีตายสังกัมปะอาคัดเลวเป็นกว่าอิจุฮังฮีอิจุฮันเลแอนดรูเตนะตุยพุ่มปานุงจุยนะอายังจุตุยพุ่มมาโจฮังเป็นเมสายาฮิโลฮีจิอัตเตลตะกุเจียงไอเกเลอีโจฮันินsorry ตุยพุ่มปาโจฮังนะเจสุเป็นเมสายาฮิจิอัตเตลตักเจนะก็เมสายานุงกะจุยโจดิงอุฮิจินะอีโจตุยพุ่มปาโจฮังอีนุงจุยนอนลวินเจสุนุงจุยแอนดรูเลอีโจฮันฮีนุงจุยสอมเลนี่เตสุงปนะอคันโตเป็นกุมซาเพียลบังดำดิ่งฮิจินะลายสโนเซียมเตนอเกนุฮิปาฮีโบเสนาสุงะโอไม่มันนะสัทาวอากิโซสักเจียตัวสุงะไนลีสุงสินเซนกิกังฮีสิตาอินเตอจิเลอามิดหักเกี่ยวกัววินะสิลวินะลาวมะเมาหน้าโอยเป็นมีหิงจงอีกันเตปัสยันหินเตวันตุงมีหินเตจินลาวมะมาโอยมันนะถ้าถ้าโจลงจีนะตัวสัทาวกันนามุนปันนะปัดมอสตุยกุละปวกอุฮีปันมอสตุยกุละพวกนาเป็นหอยดวมดอกกิเกนห่าง dreadful island กิจีฮี dreadful island เป็น poisonous island จงกิจีฮีบางห่างฮีตุยกุลอมกันหิงเข้มเปกุนัยลอมลวินะกูลขัดินมีอตุกเลอสิเลียนเลียนกำสักิโลตั้มพิทักอมนามุนฮีนะสัทาวตัวอิท่าโจโลหังนะกำสักขัดเปโตสิเลลิงไอตักเจียงไอขุดตัวอิท่าโจโลไอมันจีนะปัดมอสตุยกุลอพวกนาวตัวหางไอจงอินมีเข้มเปดิ่งอลาหวยเป็นนามุนฮิเพียมาทัศเลเจสุเป็นวันตัวตุนดักเจียงอินะวันมีเลวันสาฮีวันขวเลตัวอามาขวเลตัวอามูนาอาขวเลตัวตุนดักเจียงวังเลนะอมอามูนามุนปัดมอสตุยกุลปานินะอีไลเซียนโอเตอีจอฮันไลเซียนโอเตจงมาสักนี่นาทุมนามังมุนาเตองเกลขี้ไอนะอาเตกโจนุงะนาลำดังเลียนปีตูดงไอซิมเตงไลบองเกลขี้นาเป็นอาหารไลสังอินอาเตกขิดเจียงะนาเลียนเปียงเซมโจโจฮิจินตุนีนะอามาทูทุมาสักเกนนวมฮีโตปามินธนาตั้งตาเฮเจสุอีปากกิจหามตังอินะอะไรเซียนโอสุงะอีจอฮันจีขัดเวเบกมูดิ่งอมละวะอายังเจสุอีป้าจีนะกิเกลฮีตัวนี้นะอินเอาปันไลตะไคจงอินอีขังโนไลตะไคจงอินอีเต็กอีไวคิดนุงะจงเจสุอีป้าจีนะมีเต้นนามินกามินองเจ็บเตะเทนาดิ่งโตปันตัวนี้องอัตกังโฮปิตายฮาเลลูยาโทมาซาละมะตัวมันเลวThe patient week, the holy week akichi. Bang ni pan kipan hiam sila zani pan kipan hi. Zani pan kipan ina Jericho pan na Bethany kuwa Jesu le anung zuite ong tungu hi. Ka kha chunga to minute gen pak le hang. Jesu le anung zuite Bethany pan ina Jericho wa ong tungina ong dun dak chiana mi phak
Simon ina Jesus le anung zui te to Lazarus to Mary Martha to hiteng anne ding na sapna ngahi zanina kisami to tanga Mary na Jesus sa sarau zutina den chang to belgen som la ing tuni tak chiang na Jerusalem Jesus gwal zoa alut ni hina den chai sermon pidingi jing tak chena bang chibang hunjang hiam chile biakin ani veina sian suahi biakin bangza ve sian suwa ani ve ni ve sian suai zong alian ni na sunga kha veina sian suana ki gelina to ke chang Jerusalem gwal zo alut ki tak chena khat ve sian suwa ki den chang jong tom gen khading hiang Jerusalem tam lo ina Bethany khwa cha suakina acha lamina thei kung sam siai jing chang to piangi ni tak chiang ina Pharisee tena thulian ma nam thum dong hi khana bang thu dong hiam chile Jaisun ana ane na thu dong hi ma telen som ni le khat som ni le thum som ni le sakina ki geli ani na sia piak vai kum rom kum pi pa do sia piak din kilom zomo chi vai sia piak vai thu dong le wina ma telen som ni le ni ane som ni le thum ban som thum le thum na sung omi a thum na Pharisee te bang thu dong yam chile thu kha ma lian pen bang hiam chi dong hi tua teng a phisian ki dak chiang ina thu kha mi hil sia te Pharisee te nak pi takin mo sakna ma te lian som ni le na som ni le thum na sunga again ki mo hi tua ke dak chena nit ni thai chiang mo a sep tam pe mai velai sung so ki chiam te Greek Paul khat te ina Jesus kamunwa mu hi china to da china Philip Andrew le Philip te makaina to Jesus le Greek mi te kimuthei u hi to ge dak chiang ina mual tung thil na chin Olivet discourse china mual tunga thu ge ni na bang thu ge niam chile mailam thu piang ding kim nalian pi te ai jong ina ong pai king na thu te ong pai king thu te na set takina ge ni na ma te len som ni le nga chenga kimu hi nilai ni tak chena Jesus na sep khem pe athugen khat jong ki chiam te khalawi the silent day of Jesus within the Holy Week ki chi hi nili ni akimat ding azani mo Good Friday azani pen bang teng semiam chile paisan poi adin kigin kholna amau nung juite paisan poi bang ding kigin kholu hi to pen matelian so makulen som le lianeu som le pan som le guna so kimuina indei tunung makulu indei tununga paisan poi zangu hi mun san pen o online po khate ka phisen na jong hi pa ina Jesu ina paisan poi asani banghang in zang hiam paisan poi pen zang lo hi kichiin banghanga Jesu in paisan poi zang ding ama paisan poi tu gowa tu nawa ama ki go ding ai manina tua paisan poi kum beisa ki go den memorial zang ding lowin tua paisan poi tu no pen et sakna lim be khia ama ki go ding ai manina tua ki go ding ni azani na Israel minam khat ai manina tua poi zang hi tua ke dak chena gesimani huan lam zuan in paina azut apaina lama siampi thunge na hi anong jite din thunge sakin leitung mi khem pe ama thu mi den thunge sakina zoang alian som sakina so ki mo hi gesimani huan sunga wacha asi manalam dang anunung pen abol tua teng nili niya thu piang hi Good Friday ni ma Good Friday tak chiang ina thu man lo pia ki man na thu ki dong ki bo sia tua pen mai Good Friday hiding hi aile isarmon alut tani naก็ต้องสารมันให้เวสามินสันนี่ปันกิดซานี่ปันกิดดิเจริโคปนินะเบธานีตรงหินุฮีตัวดักจำเบธานีอาตุนดักหูเจียงนะมีผักไซมันนี่นะอันนี้ดีนะเจสุเล่อันนงจุยสอมเล่นี่เล่ลาซารัสเตอุนาเมริมาตาโตสามีอาศับดักเจียงนี่นะบางเชียมชีเล่อันนี้ดีนะอันกิลุยจีเจตาอันกิลุยตักเชียงนะเมรีเป็นอามาอมนาปันองไปเพนะอามันพม่ามาปากนำตุยฟลักซ์อัลบาสเตอร์ฟลักซ์อากิจิอามันพม่ามาตัวลายอิสราเอลมีเตเข้มอินเข้มอันไหนจอโล
ปากนำตุยเป็นเยซูองบัวขี้หอยแต่องจุดสักขี้อาจุดสักตักเชียงนะตัวนี้อันเนกปีดิ่งป้าอีอันเนกนาช่างอาเบช่างอาสุมตามจุดทำดิ่งจิโมกไอเวตัวเลอามานุ่งจุยจุงปนินะขาดินะก็ไล่ใส่จะปากนำตุยตำมันมาเป็นมิจงตำปีตะก็มาฮิบังอาคิมกบัวกาเบเซียวสางนะมิจงตำปีตะขูนันกิเปโซเลหอยโซโลฮิามจีนเกนฮีอาฮิจงอินตัวนี้นะปอลปีมีเตมากเกนนบุลปีบังขัดบางมิยามจิเลเจสุอินะบังจิยามจิเลมิจงอิจิเตไม่กงตะกาอิจิเตเป็นโนตอมคอมเด่นดิ้งไอจงอินเกยกะฮิเลโนตอมคอมเด่นโลดิ้งไกมันอินเกยตุงาตุนินฮิบังนะอาเซเป็นลุงดำนะกอสเปลกิเกนเซมินฮิตุนี้อามานะเซพอยเป็นกิเกนตอนตรงนี้ฮิจิฮิโตปันมินทันนาต่างตาเห็นมิจงเตหูดิ่งหอยลัวฮีมิจงเตดวนนะเซพอยเป็นอิเซปดิ่งหอยลัวไอ้ยังอิเซปขัดเปลเป็นเจซูอาดิ่งอิเซปหอยเป็นรอยจิกเกนวามีนวักตักเลทุปีตักินะเจซูตุงะน่าอาเซมดินะโตปันมีมาขัดจังหกปีตาเห็นจานีนะเยซูเป็นเจริโคปนินะเบธานีองไปนะเยรูซาเล็มไปดินชีฟาริสัยเต็นอาจักตะกูเจียงนะเยซูโตลาซารัสโตฮินีท่าดิ่งหันเจียมุฮิเจียเวท่าสวมุฮิเจียไอจงนะลาซารูเป็นสีนาปนาโตกิสักขิดดักเจียนะอิสราเอลมีตัมปีตักินะเบียกินปีปนัยจงอินจูราเตกิปอลนาปนัยจงนะบังมาฟาริสัยเตทุกข้ามิลเสียเตอีมาไกน่ะลาวนอนลวินเยซูนุงตัมปีตะกินจุยไอมันนี่นะลาจะจุไอฮิจงอินเยซูไอจงอินทัดงำโลฮีเจจานินตัวทูจานินเปียงฮีไอเล่ขววักตาปามสันดีอตุงดิตาเบธานีปะนี่นะบาดเฟสขวกิกาลอันเนี้ยมาอมฮีตัวกิอากินายมาตัวจังอาเยรูซาเล็มเจสุยนะอันนงจุยเตอโซเชียงนิตาโซกิเกไอเวสอมสกิเตอโซหุ่นไลน์จงขัวขัดเปล่าอโซดักเจนิตากิทุกสักีตัวดักเชียงนี่นะฮิเยรูซาเล็มลุดดิ้งนี่นะอาไปกวนบัวอันนงจุยเตนิโซลินะว่าไปอุนละหมายขัวละปีเละละโนกิขีอินจินองเพลุนละก็ขี้องไปปิอุนมีขัดเปวินะบังหางอินฮิลาเตอนุตายนะสุนเนียมอาจิอาเลโตปันเจฮีจิอุนตัวฮิเลองพลิงฮิจิฮิลายมุนสนะโตปาจิเป็นทุปีมาฮีวันตุงปนาปัสยันมินอากิเกลปัสยันมินองกิตังโกเป็นโตปาเบคอมฮีเยโฮวาเบคีอากิเลจาชัวเบคีเอโลฮิมจิเตเป็นวันตุงปัสยันมินเฮลวีเลยตุงมีเตนะตัววางเลียนปัสยันอาซับนาเบคินวันตุงปัสยันมินเฮลวีอิสราเอลมีเตนะโตปาจิอากิเกนนักเล็บเบียกนาอันไหนมินาไม่มันนะลาวินลิงอินะจะตักมาวีอามาอุจงนุ่งจุยนี่อุบหมอทุกเห็นเต็มเบลเดียวร้อยชิ้นจิตเต็มเบลอุบหมอทุกเห็นเตะมีจงมันเทมันเราเทปีตาเล่จอหังอินเตะจีบังจงอมินิจีสุงปันอาไปฟัวเล่เจสุเกนนามาบังอินะละปีเล่ละโนอากิขีอามูตักจังเอโตปาจีเป็นฮิลิอานินเจจีนะอินเนเตต้องดงเซลล์อาสูดฟัวเล่อินเนปานบังหังนี้โนวาลาฮิลาวาองสูดในพิยามฮิบังอินลักสมในมาจีอาเล่โตปันเดฮีอีเวกินโตปันเดฮีจีเนเล่โตปันเดฮีโตปันเดฮีอาจีตักเชียงนะอินในเทนโอโตปันเดฮีเล่ยาเวอินเดฮีอาเล่เตลปาฮิมันินอนุงตาปัสเซนเดฮีอาเล่จีนอีงำโลวินะพัลไปนะอภิจงมีอันโนจงมีไอจงอินเจสุยนะอภิตุงะตวงเราจอยนะกัวมาอากิสินไหนเรา
กัวมาอตวนไงนายเราละโนตงอโนตงะตัวงินะเยรูซาเล็มองมันโอหิโตปามินชนะเข้มปุตั้งตาเห็นบางหางอินเยซูเยรูซาเล็มละโนลาจังจิตเจ็ดยามจิเลอิสราเอลไงนะลาอักเขียนนาเป็นกิเลมนาเอ็ดสักนาฮีเดวิดตาเตกุมปีกิตุฮีกุมปีโตขมงกิตุตักเชียงอินะตมเย็นนี่เฉลียงโซโลมอนอินะกุมปีจ่าองไงอาปายกิบสักฮีอังโมกิบสักโลฮีเดวิดเป่าโจไลมันนี่นะฮีเดวิดเปโซโลมอนเป็นเยรูซาเล็มไปพิอุนละลัดโนตุงะตวงสักุนละเสียมปีเตนะกุมเปหินะปุลากุนจีไอเวอิสราเอลเตนะจักรบุญปนาคิปันอียิปต์หุนไอซงอินตัวตักเชียงอินะเซเนลก็มากุมสมลีสงไอซงอินะกานันกำสุงมากิเลมนาขัดเวซงในโลวินกิเลมนาตัวกุมปีกิบอเทโลวินะซามูเอลหุนไอซงอินโซลกุมปีปาหุนไอซงอินะเดวิดกุมปีปาหุนสุงกิโดนาน้ำสาวเวงเทโลวีเบเทโลวีไอซงอินโซโลมอนหุนตักเชียงอินะโซโลมอนนี่กุมสมลีสุงอิสราเอลจูดากุมพิเศษมาขัดเวจงน้ำสาวลีกเลวนะกิเลมนาโตกุมพิงเซมเทฮีละโนตุงะอากิตวนสักนาเป็นตายละหัดโลกาลโดดานาสกอลโตตายจันจิละกิซัมโลดำตักินไปอินมีเตโตตนคอมเทนกิเลมนาโตกาลส่วนเทจินาฮีเจซูเป็นเยรูซาเล็มขวกัวโจดิงลูดิงเชเป็นอาชีเซนบังมาอมโลฮีนุ่งจุยเต้นจงบังมากิถอยนาในโลฮีอิสราเอลมีเต้นจงกิถอยนาบังมาในโลฮีอาฮิจงอินไล่เสียงทูสุงกำสังเตทุกเอ็นเข้มเปียวมาตังตุนเทนาดิ่งอินปัสยันน่ะเสพนาฮิมันนะเจครายาเลียนกวนเอกวนาเอนุนไซออนมีเตโอนักกุมปีเป่าองไปฮีอามากินยามเฮียดินละโนตุงตัวงลงไปอาชีอาตังตุนเทนาดิ่งอินนี่ดังอาไปลำดอกขีบังลวินะนี่ดังตั้มไปพิทักษ์หอตกิบังลวินลาตองไปตักเชียงอินเทน่าไปสันปอยซิมดิ้งไปสันปอยเป็นจิบังมังนี่ไม่สันนี่ดิ้งไอเวไม่นี่พิสบไม่สบัดนี่พินี่ดิ้งฮีนะตัวปอยซิมดิ้งเตอามาจูเตนกาขัดไปโคไลเวลบแล้วมาไปสันปอยเดี๋ยวมากินโคลเกยเล่เนกเล่โดนหอติลาดิ้งหักสมาไม่ตักเชียงมีพิตัมพิตักอันอมขินเทน่ะเจซูเป็นโอ้เดวิดส่วนเฮียอีกูอิสราเอลเตกุมปีปาเฮียปัสยันเฮียจิตตัมปีตักินะน่าซาขินินอัตเตลตักกิมเลวห่างปัสยันเดน่ะอัตังตุนเทนาดิ่งนะเจสุเป็นละโนตุงตัวองไปตักเชียนเดน่ะซันเนสคูลเตนองเปียมาบังเงินะนูไม่นาวปังเตอามาปากตานูปีปาปีเตองซุยปะเจียนะเดวิดสวนอิจิปาฮิปาฮีจูฮังคัมปาวจังนี้อิสราเอลกุมปีปาฮีลูกาคัมมาจังนี้อิสราเอลเตปัสยันฮีจิมีเตนะโอ้หุ่นใบสาวหุ่นขี้อินอิสราเอลก็มาได้นาวปีอินกูเตนกากามูปันกาเตขุสปันหนเขียนจีทุจิยมลุยลุงตั้งโตฮิตาเลทุจิยมทักตักเชียนอามาเป็นเดวิดสวนากุมปีอามาโตคมเบลูเดียกิจิปาจงฮีตัวตักเชียนอิสราเอลเตกุมปีปายจงให้ตักเชียนจีนะทุจิยมลุยกิโกนาฮิจงอินทุจิยมทักกิโกนาตัวจงอินอามาเตอินเจซูละโนตุงะตัวอามุตักอุเชนะมีพีเตองเจนะโอเซนะปัสยามินตรงไปปันชุพังอาตาเห็นจิตกิโกเจนะปัสยามินพัดเจโตปามินชนะตั้งตาเห็นตัวเป็นเบียกินส่งฮิโลฮีอิสราเอลเตตูนี่ตันดงโมเสสหุ่นปันตูนี่ตันดงอิสราเอลเยรูซาเล็มคอปีสุงาเบียกอินสุงาลามกวลอมไงเราฮี praise and worship ลามเจจีลายสันสุขัดวิเดกิมุลฮีบางฮะเดินเชียงเห็นเองเฮีย
pasian ina Egypt panina Israel mit a hot khiatak chiang ina san tui pia kan tan hitak chiang Miriam nuam lama ama Miriam ki chi pe ak chi pen tu chiam da Greek laya Mary chi le Miriam akibang yamin akhiana jong ki bang Miriam chi tak chiang hebia min hina Mosile Aaron sangam nu Miriam nuam lama ama ina khuang ong manin pasiamen pa to ina ong lami ko lam san tui pi ge se nel gama gun piawa ong lam zia zia hi pasiamen phatin to pa min thana tang ta hen lam nai chu to gen to sok lai vel le hang o David ina gual zo na anga tak chiang ai le thu gam sim kuang pen Philistia te company na Israel gama akilak alakik zo tak chen nak pita kena lungdamina sai hadial puan silina pasiamin ong pa toina biakin sung hilohi lamdangai Jehoshaphatina galdo hi agado lai te galde china galte gam thum ki polai manna agar zo na ding lampi khajom lohi ai zo na nak pita kena thuang nge ni na topa kiang bang chin chi da nong tenol wai manina nak pi takina topa tunga ki kowin pasien de takong phatale agar teng khem pe uma topan vatuk sakina pasien min phana to galong zowa biakin sung hilohi alam danda Solomon na biakin ong lamina biakin ong lam dak chiang kora te zon khoya group atuam tuamin sehi ayang biak in pi sunga biakin pi pen day thumin ki de ya mi kem pe om na chiang gan go biak pen na siang tho muna praise and worship te lu thelo hi siang tho pen muna praise and worship te lu thelo hi pasien biak na bekin ki jang na biakin pi pen phat nan ki jang ngei lo hi lam dang e Israel mi de kal simina biakin paina pasien phat chi om ngei lo hi ai zong in ahuna tun dak chiang in tunong tung khen zo hi pasian abete lungsim khale thuman to abeding a Jerusalem biakin pi beka Halloween mual tunga ai zong in mun khem pewa akibiak thei hun ong tung ding bek tham loin ong tung zo hi chin jesuina zong alian lina so again pen ahun zui gup khian na akilam dan manin tulin nangle ken biakin soi phathina to hangi chika gen wami Israel minam bup sangina po pimite ham phazo hiang biakin so pasiamin ki phathein iom nai pai na khemo pasiamin I phathei zia na pen pasien happy na lak alian pen chi pen ka gen wami hallelujah khutbel to pa min pa to khom ding yang thuk ma mai hi thu pen nu mei te khom I mai khong out ma diang the lam the pasal te khong amao Israel ngeina alam ding nam te aki se wai ve biakin ane khidu chiang khoya group te be pasiamina phathi nangle ke jesu tat khian na hangin jesu gwal zo na hangina biak piak nai zongin phat nai zongina suwa tang na ane te hyang chi pen ka gen ki king nuam to pa min chana tang ta hen tole bang chi phat mi pite lungdam loma amai na tua jesu pen akumpi paula hi apasian lawa hi lano tu ong tuan tak chiang na te tunga kilem na ong boarding pa hi chi pasiani gel na te tang tunga imanina aphatak hu chiang ina nisu hiang te la hi chi ai be nisu hiang te la ina hosena pasiamin tong pai pan chupanga tain ong ja po khaten nisu kiching kim loi chami tam luai chianga sol pang te la hi chi hi po khaten apon teu pha sakina tua lano apai na ding na phaina pasian phat ja pasian nu lungnam ko ja jena atak takin tua teng khem pe uma siam pite laibu alian som ni le thumna sunga a om na hi mo kai pengkul poi dak chiang bu poi dak chiang na pasian na phat dingwa nisu hiang te line sol pang te line pasian na pa toy dingu chi siam pilai sen olian som ni le thumna akigel pen jesu pa toy na ong tang thung to phamin chan na tang ta he jesu pa toy in kilom hi jesu agwal zo kumpi pa hi jesu agwal zo pasian to phamin chan na tang ta he hallelujah pa toy na phat na kigel khol hilawai manina
กิโลมเป็นจีบังอมโลหีเสียมนาองคัลโลหีอลุงดำดานดานุอินกิโกวินอลุงดำดานดานุเดียงอินะอลุงดำเทนานาอูนิสูเตจงอินปวนเตจงฮิเจไม่นะกิตัวโมเทขังฮิจิเรนนิจิเลงกิโลมเป็นโลคดีงฮีฮิจงอินเจสุนักนัวมาจีเป็นฟาริสัยเตนอดนาปันกิมูฮีฟาริสัยเตนเบงงสลัวฮีบางครั้งเบงงสลัวดิ้งอามาวิเกลนาบังลาซูเลเจสุถาดิ้งจีฮีอาถ้าสวมนายตะกดทัดจีทัดะอิสรามีแคมป์เป็นเจสุนงจินปะตัวเจตักเจ้งอ่ะบางทีเจสุเกียงอ่ะฟาริสัยเตทุกคำมีเสียมเตองไปนานุงจุยเตได้สักินฮิจะอดเลี้ยงกิสามโลหีฮิจะกิโกเลี้ยงกิสามโลหีเยรูซาเล็มฮิบังอดนาเป็นกาลนุงอมไงเกยบังกาลนุงในอามาวโซโลมอนเบียกินพิลามฮีเนบูคันเนซารินสุเซียฮีเนเฮมาอิสราเอลลัมคีกฮีตัวอัลัมคีกอูเป็นเบลกิสุเซโลนาปินอันติกัสเอปิฟานเนสอาคิชีอาชีพเรตกากำมังปะอินะบีซีซาเลสอมสกิลังอาคุมินะตัวเสียงโทเป็นมุนะจูดามีแต่อีรีบขับเป็นวกโตอามาอุปเชนเบียกนาเปียฮีนี่ลมาตาฮีปเชนต้องตายสันตายเนี่ยจีนะตัวเบียกันปีนุเซียวฮีไอ้ตรงนั้นมาเทียสอีตาเตกิจีลายเสียงสวมกันลายเสียงโทมาลาคิเลมาเตกิกาลาทุเปียงฮีนะมาเทียสอีตาเตจูดาสมากับบิสกิจีอามาปาตาลีเต็งมาไกนาโตอิสราเอลมีแต่กายคอมคิกินาตัวอาเซียงทูโลเยรูซาเล็มเบียกินปีวกโตอาปัสเซียนุกรีกปัสเซียนอเบียกนาเป็นนักปีตักินาองลักคิกินาอาชีเรเตขุดซุงปานินาองลักคิกินาตัวดักจังพิวริมปอยอากิจีปอยน่าเซตตักินาองขามัวเบียกินปีองหะเสียงกิกุยก็เกณฑ์บังเนเฮมายาเตอีเบียกินพิลัมกิเซนายโลตัวเป็นเจสุหุ่นตักเชียงอินะเจสุนมังจีฮีเบียกินปีเป็นกระสุนเสด็จนี่ทุ่มนี่จะกระลำยีดิ้งฮีจีฮีทุกครามิลเสียเต็นมังจีกับปูกับปาเดนกลุ่มสอมลีสุงอาลัมนั่งนี่ทุ่มสุนบังเจสุกเสียดาลำคิดเทดิ้งในเฮียมอาจจะกลุ่มสอมลีมานี่บางห้างเฮโรดคุมปีไปนะฮีเบียกอินปีเนเฮมายาเตลัมเบียกอินปีเป็นอาปูอภัดรีโมเดลอุนจงเป็นเจสุนนั่นจังกลุ่มสอมลีจิงเลียนี่อามาอุกิสักเทปีมาตัวเป็นดดนาฟาริสัยเตดดนาตัวแต่งอากายตัวเฮียงนี่นะฮีมีเตคอลสักินเบงงลัวเฮียชีดักจังเจสุนบางจีอามาเตพัดนาอามาเตเดียนดานอามาเตอีเจสัวป้าตัวนั้นหอยเลยอาเซียมเลยลำฮิโลวินอามาป้าตัวยอาลามเตอามาป้าตัวยอาองเตเจสัวบิลักคุมลมาหิมันินเอเมนฮิมีเตกิโกเกเลสิงเลสวงเตกักิโกสักเดงฮิจิโตปามินทันนาตังตาเฮฮาเลลูยาตัวนี้สิงเลสวงเตสังไหนลูกว่านั่งโอโตนั่งขุดโตปะเชมินอิพัดเทเป็นมีหัมพเป็นแต่ยังฮาเลลูยาตัวปันสิงเลสวงเตกิโกสักเทนานากิโกสักเทฮิเวนลากิโกสักเทฮิเวนโกมตัวก็ขุดเด็กลายกิโกเทปาฮีอายังตัวปันนาวปังเตสังอินนุงอักนาวเตสังอินอามาทุจิมิเตสังอินะไอเคเลตัวเตกิโกนาเป็นตัวปันคุมสมะไม่ลามนาอมดักเชียงปัจเจมินพนาอมดักเชียงอินะฮิลามนานองกาฮิลามนานินหัวฮีอาชีสีลามาอิปนาเลเจสุเป็นตัวลามาลงดำโลฮี
Jesus na mana sep ding man nai lo vina chini the holy week sunga mana sep ding abanong zom Bethany panina Jerusalem ong pai ki khi Monday ni jing chiang bai again hi tai ve ong pai phe ale alai siang lo so bel khat ve ja ki zom ai chang ai na ki zom sain biak in sung ong lu tak chiang ina a jing cham lo ki pa toy non lo ni su jong om non lo la no tunga jong tuang non lo mi khem pe amau po in buaita pai san poi boy in buaita Jesu ko ya pai Jerusalem biak in pi sunga lu thi Jerusalem biak in pi sung achi pen siang tho pen mun hilo hi ama sa pen dol khan nai mi khem alut thi om dak chiang na mi ten mang chi sum zong pai zong te na a hoila min ge ni chi ama nun ta na zile ta in kuan ki ma kai na dinga a vai hom nawi hima hi ai zong in Jesu in biak in sung alu tak chiang ina bangmu pasian min than na ding mulo hi tua mi te na se bang o mi zong ken thei te ina bong to biak pe na pe zo lo to tak chiang ina kel te to biak pe na pe zo lo cha amau biak zo ding ina va khu zuak ni ngai chin atom man te azuaki amau ngai sun na bang pasien de na sem ni ki tua to hi ai dong Jesu mang chi biakin sunglun tak chen na no te na ka bi in pen guta bulu sum jong pai jong pasien min than na dinga na ngai su pasien min than na dinga lo pasien lang pan dinga na sep na ai manina chi nak pi takina a he ong suaki Jesu a he suaki ivekin chinele Jesu a he suaki he pet ma he chiu tak man he na a he tak chiang tua sum zuak na sawoi te lon thal mangina a hun tung nai loi man kwa man jong thuk ngam lovina suak ta takin Jesu ki tom hi isia te khong kha vem ki tom zel le hoi di ba isia te dik thei luai na iki sap pi khong gen lo win hoi chin ong phat den win ma to kha vem ki tom zel le hoi di hi ima kai te khong ki tom zel ding in ayang pasian min than na ding Jesu a ding na hallelujah hi no bona khat pe wa Jesu a ding hi nak le aman gum gi ge ai ve ei mi mal min than na ding ei mi mal ki phat sak na ding ei mi mal lam tuam me le to pan de lo begin pasian he zeli itunga pasien he ngun ma man ko om ve e jong pasien doi he hun tam pe me mo to pa hi kin lo hi vonang nong bodan jong atak takin e na thum lo te khong dau pai ma in e nang min to achi chia kal suan te zom ma zel chi pen nuam sa na yam nang lo chi no phun om mo tua le bang chi hiam chet no to ta ni na chinin mo Jesu ina pa in pen thunget na in ki chiding hi no ten guta bulu na suak sak we chi hi Jesu in Israel mi te ki sak thei pi bang na biakin pi ki sak thei pi lo hi ki sak thei pi lo bek tham lo na tua biak in pi pen ka su se ding hi ni thum ni chang kalam kin a chi pen ama pum pi again na zong hia literally atak takin zong tua biakin pi akisuk sia ding pen Daniel ina alien kwa ne som ni le sakina na ta na gen kholina edi som sagi tak changin tua biakin pi ki su sia in biakin pi sunga biak na ke pathelawin tu ni tan chiang Israel mi te khusunga Jerusalem biakin pi tu dong om lohi Jesu hun pan tu ni tan dong isen ai ve ayang Jesu in apol piung pu tak chiang in bang chi abiakin pi again pen Jerusalem biakin pi hilowa pol pi hun chung abiakin chi pen nang ke ipum pi khasiang do ten na biakin pi na hui a chi pen ipum pi ni thum sungina sat zanina khai chi pen asi masakile
ปูเทโลวาปูวินาตัมปีอากาศเทนาดิอาซีมาสักกิสมัยมาชีมาบังนะอามาองเชฟรินตัมปีอากาศเทนาดินนังเล็กนุนตันงาเทนาดินนะเจสุอินตัวขังลุยเบียกินปีเป็นสุจานีตัวป้ามินชนะตั้งตาเห็นอีไลเซนโอซิมนาตอมนาอันนี้นะกะคุมนาจงดิ่งหินจินบางชุบยังอมฮิยามชิเลอาเจียลำเจียนะเทคงซ้ำเสียมตัวเบลเกียนนนกินี่เยรูซาเล็มองค์ตักเจียงนะอากาศทัสวะกี he wept over Jerusalem อันนี้นะกะพีเยรูซาเล็มอันนี้ต่ำโลหีบางห้างยังต่ำโลหิมชิเลกัวลโซวินะมีเต้นป่าตัวอินโฮสนาจินอากิโอเจเจฮางตัวเป็นอาชีเซียนกว่ามาชีเซียนเลวีปัสเซียนเกลคนนาแต่ต่างต้นนาดิ่งเบคีอาเยรูซาเล็มทุนไอเต้นเยซูป่าตัวเลวีเยรูซาเล็มทุนไอเต้นเยซูนำวกเลวีอามอลดักเชียนะเยซูเฮเบคินอลนกับลาฮีบางชิกานาปัสเซียนองปยานาเทเกฮีนาปัสเซียนฮงปยานาเมตินนามูโลนาดินนามิดองคิเลสักฮีอาปัสเซียนโออาไปลำอาเทโลนาเป็นลายสนมุนดาบางชีเยรูซาเล็มปูกเทนาดิอากิปัลเทนาดิงสวงคัดก็กอยดิงีตัวสวงโตอากิปัลตักเชนะอามาเตตูกดิงาโทโจปักโลดิงีอาโทโจโลนาเป็นเซนเทลมีเตนะปัสเซียนเอาเทนาดิงเฮียเซนเทลมีเข้มตัวมาปัสเซียนเคียงอาไปดิงจะอาไปขิดตักเชียงอินอิสราเอลโอลิเพียงองคิเปกิดิงฮีจีตุลาตะกันอิสราเอลเตกะหุนิอุเทนาเตนังเล็กอิสราเอลมีเตมิดอามาอามีลมันนะนังเล็กกินกุบนะอิงะเทนลำเพียงกิฮอนสักฮีอาฮิจงเอ็นกิสัตเฮโลดิงเฮียงอีปัสเซียนไอเคียงองหอลำอินควนสุงะกัวโจสักดิงเฮียงอีกคนสักนักกัวโจสักดิงเฮียงเจสุองไปลำอภกตอนทุงดิงเล่เจสุอินุนตานาสุงะอิมาบ้านเขียนบอกว่าอกัวโจสักตอนทุงตัวปามันมาขัดจัตุปังเปตาเฮนคนนมลายเตเชมันปาตุงอับกินในลุงดำฮีลุงดำบ้ามาไงตกท้าคูพินาฮิจิตานาทูเงียนเพนอีบิลลังขัดอิตักละมาใจนะเวลมาไปช่วงสักอีโลนาดีนะไงชุนเจ็ดนี้ตุนลุงลำโกนาละมาอีไปดีงานี่นะไม่นะตุนปอพิลัมปนี่นะอุปาสุมังหุ่นต้มโนขัดอภิยพลนี่อุปาสุมังอมนะปออมเกลนิสุนิปีโตอปทอตวงเตอนุสันสิเตนะเปียนนานูเปียนนาปาเจเสคมวังสวกเทนอตวงลมตาติอังลมเลปอลปีอังลมตุนเทนาลุงดำกบเบียกเปียงนาตูจียงองตนปีองมาไกองวอลโซปีวังเลียนเจสุภาษิตอามินทางตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยานักปีตะกินยังตั้งอิลุงดำมาฮีปอลปีอินซองกิลุงดามินาทูตามกงเกนเกดิงาปอลปีนาอิงไงนาอัมปังนะปอลปีบุบอันวักเตปอลปีอามินโตเลสซองอากิเปงไออีเป็นหัวมานักปีตาอิลุงดามินาตุนบางใบโซนะป่าตัวอินัวไม่น่าลุงดำก็อินกวนอภัสเซียนเตียนกวนฟักพิดอมเทตังดิเฮโนคุณเป็นอาตัวป่าตัวพบพอดีเนี่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
นักพิทักษ์ลุงดำฮีนัทุกี้กูเห็นโนอินะบังใบโซนาตุลายตักินนิปีเตจังเนะลุงดำกูเบียกเปียงนาอิลุยลายตักินสินักกิลโบไม่งัดินกาลสุงามโมซาสุงามโมอีเวตักะตุยตัวตุมนันิสวาระมีตัมปีตักสินขามินขีเลนับตัวกิดิมอหิวฮีตัวมันนะอิฮัมพาอิลุงดามาอดียกินตูนียะปะทอตวงเตปะทอตวงนูเลปาเตงตุนลุงดำกูนะองวาปะองโซเข้มเปวเตจงปอลปีอินะลุงดำนาโตกูเตนซงองลุงดำปีองวัลข้ามยงจิเจสุมิตองปุลากีกิงเอฮาเลลูยาตุยนาเล็กซงอีเป็นวามาลุงดำกูอินควันเตpasyente nupa mo pasyente nudim tenupa ang kataon la Paul pilam panina mission direct hale sumkem pipasya lang kataon la amaw geng piak sak dingi amen ave kunang ka hom he no man hoi takena ong zai sakun laลุงดำมาฮีเดนเชียงนะอินนวยะปอลปิตันุเตนะเนลดอนบอลวยมันนะนัวมตักนะอันเนอินตุยดอนยมดีงาอินเซบเลบอลขังโนเตนะฮิบังเชนะหมวกปวกองลักเดนวยมันนะตัวซงอากิพอกสักกิเฮียอิลุงดำมาฮีตูนีหุนพาสงาองทรงตันปีจิดำตักนะเฮียเปียนนาโนเปียนนาปาปัสยันเตนุดิมเตองตุนนาอปัทอตวงเตอินควันลุงดำก็อุนาสงาตูตันเชียงองตุนปีเจสุปัสยันเตลุงดำมาปอลปิโซลุงดำฮิจิเจสุมิโตองปุลาเขงเออามิเสียงเท่าเตโตปานทุพาตองดอนตัวกิมเจตาเฮนลุงดำเอตัวน่ะpasyente na udong na hilong lam ko na aban banina amaw akisam bangina hunong lang na yung na amaw aban banina sa minyele Hallelujah layang pai bi khem peu pasyenin tupang petaen hi biakin dong tupang ata hen hi pot pi dong tupang ata hen ko hi banga le chong dong sang dia kilamen vet lo lung dam ma mang e mi mal khat chet chep tupang piak sak ta hen lung dam tu na hi kangen no pina giang cung panina kachet tu jerwa lung dam bole kum thak te ong zangun achi te pai to na hilaya yom hang bang ma thuam ton lowai te chi na khwa che to nuam takin zangina upakitel khong zong lapina tuale upakitel changa câu khua pen Paul pika kitelu te biakin kim khâu ding chi khong chung pua di dak sát ding chi khongตัวได้ของดงมาซาเกเววัวองคิดดงเลยขัดจินอาชีขากดิ้งเกลาวเกเจียงแกเบียกินกิมเขาดิ้งจิปะตัวเล่ขัดจินเกดักชาดิ้งอาชีอมปะโมชีดานินเกนขัวกระจุนเต้าเจียงเกปอดเป็นอาเสพเป็นก็กินหลำมะมาฮีนะลมแต่จงพุ่งเสจินเบียกินกิมจงขอหุ่นกัวตากิมจงขอหุ่นองจีนะเกจงเจียโต
กระตุ้นอาจิงเตะเบียกินไปปะกระไปเลยอากิสามเต็งเบียกวตากิมกำนับพับเปียนินตัวเตะทุงไอคิดตะกุยไปนะเบียกินกิมกมุกเทเลวเต็งเมษกิมของเขาไปนะตัวเตะอุปังกิเตลเจียงชุมแก้มงะลายเกยไว้ดิ้งสามะไม้เตะจีนะเกยจงเนียลเปียนเนียลเลยเสียไว้เช่นเนียลเกยินแล้วเก็บมันลวันนับไปเลยลุงดำหัวอีจีตอนที่จะเกยจงหิมาเอจีนะเบียกินกิมของกะกุยก็มาโตป่าเกยลุงตุ้มนาเป็นยูเอเชียกัมฮีบางหุ่นจังตุงสักเดียมนายามเกยเป็นเจียเจลไปเจลกะฮิมานินชุมจงตั้มปีเบนะจีน่ากะข้อก็มังอีตัวด้านกำตัวเปล่าเวตัวเล่ตัวตึงกอมกาเล่การคัดของการนี้ของกิฮัลเจียงนิตาคัดในเกียตาพุ่งไปตัวมาเป็นจามปีไปดิ้งกิโหมังขินจิงเจียงตัวเล่พุ่งไปกระสานเล่ตัวงใบหน้านูเตปาเตจีตะเป็ดเราไปดิ้งจีกันละกับผลเจงอาจารย์นิตากระสอบมังขินสอบมังคินนี่นะก็ไงสุดดานาเป็นฮิเบียกินกิมชุมเก็บยิงของไอฮิจงอินะเบียกินกิมข้อยิงไอจงอินะเกยกำเจียมเป็นเต้าปานะนับไปนาดีกามาไปยินตัวเจนุเซียนตอลขินิเตจังขินิเตจีอาองศอลินเตจีเกนตัวไงชุนเคเวเต้าปามินท่านนางาตาเฮนตัวเล่อาจิงแต่ไปปะกับวันตึงจงอินะกอดพวกที่นอนเราไว้เจียงตอมของป่วยตัวด้านนางตัวสุกินะกระตุ้นเจียงอีเจียงเวขัวปนาชมตุงเล่ขัดที่หลงข้านักใส่เกลนี่เป็นขัดหอลดิงอมเราไว้เจ้าขัดชมตุงหอลและหอลดิงเราจะจีนะขัดจงอันไหนเยตาจงปะเลียนตัวอาทัยตึงยินจิงสังเดลอาทัยเราตึงยินะอาทัยเราวิตากว่ามันลงเดลเราวินะตัวเล่ไปสุกินะตัวงไปนะอภัสังเสียงเอาเดเจนเอาวินะกับป้าเจงไปสุกดิ้งฮีใส่เกลัยจงมอตัวไอจงอินกอลปียตุงใบเทดิ้งนะจนสักเมืองอินจีนะตัวเล่ตัวสุกแต่นี่มาดันขัดดันดิตามตัวเล่มอโตอมปะหุ่นเสียกอมกาละลำเปียงหอนสักตัวเตะกอลปีกตุนุเจียงเสียเอาปูเกยจอลปาเสียเอาปูหินะตัวนั้นเป็นวันเลี้ยงเล่นมันหลักษานักก้อยปะตัวก้อยเจียงเซมปีสุกปะหม้องาเลสาลักะเสียงเอาได้เตะจงอินเสียเอาปูเตะจงบวยปีนาแค่ปุตัวปานาจะทำปีนาสุสักตาแหนตัวเตะไปสุกยาลุนจิงเขียงตุงตัวมันดามินเลยนะมอมันจางกุงว่าไต้ขันขัดเลยนะตัวลายตุงอินสอดจงอมมันโลนะตัวมากระไปมาสักว่าเป็นน่วมเดาเขียงฮีนะอันนี้นะเป็นอันจงวันสักเวทเราแบบเมากระเตกเตวเป็นหอยมาฮีอันนี้นะที่ด้านจุดจางกุงตุงสุกินะจางกุงปั้นกับปูจินได้ทางเตอินกวนนี่น้องวานปีแล้วนะจุ่มเตไอทรงนะตานจุ่มของไอทรงนะองวานปีนะนูปาน้องบอยปีมานะยามอบีอาสานเอาปังเตนังอ่อนจงวันมันเลวนะกูนูปาบอยจิตะกิน้องบอยปีนะมาตุงไอจงลุงดำมาอุงปัจจัยอากิมนาตองนาเทวดาตัมปีนังสุขทักตายันละตัวเตอินทาวิวพีนะตัวเป็นก็องค์นี้นะตานจงไปนะองค์นี้นะลายขัดกิจำจีนะตัวอาจุมาเต็มเป็นองค์ตุนใบเล่ไปใบดิ่งองค์ตุนหักเล่ไปหักดิ่งเจียเจียงอาจุมปนาตัวกระไปเขียวเจียงสมตัวงใบนะอันเอาส่งตุงนาฮวินะตนจางนาไปสักนะอะไรแต่ยงแสนปีนะการขัดดังตุงินตัวมาจงเชียวผู้หนุ่มบอยปีแล้ววินะจางกงว่างขากสุกแล้ววิก็จางกงว่างขากสุกนะตัว
ตัวข้าสุกเตไออยู่ทัวปวกปะไทยโลลายอันนี้เจียงต้นหนมลายมั่วตัวจงอันนี้เจียงต้นนี่กับเปียกเจียงตัวลายปีวุ้งเงินของเปียกสักนะตัวเตแรงไทยดิ่งตัวนี้จะจีตัวนี้จะกระเรียนหัวเจียงเสียทุนเตนูป่าอินมอโตหุกงขัดอิงหิวงกงมอโตจังนี้จีนะมอโตนี้จังกินเสียวุ้งเตโตมอโตนี้ดิมินะองกิขายนะจังกุงตันจุงตุนเจียงกินะอามาจงอลูเทนะเตงังลูปีนะตัวบ้านปนินะกะเลยยังกะตูสัตว์ลาปนาเอโจเอเปาอากิเข็นกันไปว่าตัวลายปันตัวปนาวานเลี้ยงตุงไอเปาจากอมนอนเรามีละตัวมที่นะตัวปนานบละโกเปาเทเราเกินละโนเปาเทเราจีเกยงปีลมมาจะไปบาไฟนะสิมาดักเพย์วาเสกันไปตัวเลี้ยงต้องกิสอนคิดแต่หม้อไปเพย์ตัวเจียงมีองค์ด้านของไอ้เนี่ยยุ่นของสวกมะตายเจียงมีบางเที่ยวมาเฮียมจีเอ็นเจลตัวเล่มีเป็นยุ่นสติเป็นตานเชียเว้หมอว่าเลี้ยงสูงอ่ะหมอตานชีนะเกยงอามาเป็นไอ้ช่างสางจอยเกยไปเพลหนาวปังเสลลี่จีตัวเล่เกยไปเพอามาตานชีนะตัวเล่รู้เพสกินอากงกะหนสมและขันนันนะอมตัวละมาองเงินงงเงินตัวละตัวไปแค่ตะเกียรู้จกรู้จกกินชายจุดตะเกียตายแค่แล้วตัวด้านอีให้ยมเลยเป็นอามาชิมโมเดตจีนะพี่ลมไปเพลแล้วอามาอากูนี่เป็นองตุคอมสักินแข่งเด็กตะแกอามีตำรวจจังล้อมนูตุนนาแข่งโดนมีเป็นฮิดานายอากลัวละมินะขันขัตาเบลจุนบุขัตามินมอตุเจียงเมอันคงกิหอมเมอันกิหอมเจียงอามาองกกินะบังเฮียมนาดูจีนะตัวตุงเตกอกเลี้ยงละจูของนาอเมตัวจะจูกอกเลี้ยงละให้ไทยเราเตจีนะตัวละกันอามาอันลุยแต่ของเงินนี่นะตัวเล็กก็เคียงว่าขาดจินของเขาบอกไม่เป็นบางตัวในเรื่องมงจินนั่งดูด่านจีจาวินอามาเนกด้านเนกเกิดเงี้ยเนกเลยเป็นลิมซาโลเววินนี่บางจีนละตำเฮ็ดเราไว้วันเลยสงอันมั่วตัวเล็กเกยงกอพีจีนกอพีกังเฮ็ดเลยทุกนี่ยังเปลี่ยนตุยชาตัวหม้อตัวตาดอนินตัวเต็มของอะไรวีของกอกเจดินอามีเนี่ยด้านกอกกินจีดานินไอ้กี่หูน้องจงกี่หูทีละอมเทมาเลยว่าเจ้าตัวเล็กตัวอีวันเลี้ยงมาแล้ววีดูอมจีเลี้ยงหม้อตัวเตะมุนขัดก็เมกเลยเมกเลี้ยงไอ้มุนดบด้านองสวกตัวเจ้าอามีสั่งนาเทนอนเราเจริญแต่ถ้าคอยเจริญมิดเจริญนะจีดานินวันเลี้ยงสูงเป็นจานขวาซูนขวาเลี้ยงนี่นะกิจมาเกี่ยวปีเดียละอมเฮ็ดโลอีกอย่างงูเปลี่ยนขาเท่าสมแล้วละโจมีแต่จีเลี้ยงละมังป้ามังดงไอ้เจ้าเกี่ยวน้องแค่นี้บ่อยเลยผมจะกินนมไม่นี่จีนะตัวด้านอมินะตัวเตะที่ไรกงตุนดิวเจียงวันเลี้ยงกวนปัญหาวันเลี้ยงกวนคงไปเขียวเจียงเลี้ยงต้องกิสอนี่นะปอลปีเตเลอุเลนาวเมลเทเตนงกงมูตักจะสักตาเลี้ยงตัวปันเลี้ยงแค่เจียววินโอ้เฮียไรละเกยมีละชาเตลไม่จีนะกงเดลไฟป้าตัวเตะเกยงลุงดำมะกะขาละมวงมะองค์เต็งองง่ายเต็งอุเลนาไว้ทรงอินปอลปีเตในอุทรงอินดงดอนอาเตลเป็นหนัวมะอิงตัวนี้ฮิลายา
ยมคมนาลุงดำโกนาอิทุดขบเทนาเป็นอูละนาวไอจงฮีปอลปีเตมะมันจงฮีเบียกินนงจัดสักมาจงเสียเตจงอุปเตจงอินขังโนเตจงนาตุงวะลุงดำมาเงตุเตลุงดำโกนาองฮิสักกาสังคมเต้นนูละปังตุงไอเตจีนักเก็นจงอามาลุงดำโกนานี่ยจีนักเก็นจงกุลเกยจีนเนี่ยลีนะอามาฮิโลเวนูละปาโตอิกิมุกาลีงักละมาอุงโนนงตุนเทวเป็นนัวมาอุงจีเจียงอาเกยจงหิมาจีนะตัวมันอะไรละอาจารย์ของเทหิฮังฮีอันเตลิมเลลิมตะเกเลเนลอุเปอไม่น่ากลัวมาเจ้าสันเกวุนจีจงเงินนวลมิงตัวเตะขวลปนังไปฮิไลเราเตงางไปเตงจงลุงดำมาเงลงไปนามอโตเตจงอินนัจเจดกวนูปัสเซนินทุพังเปียกสักตาเอ็นเกวุนตัวเตงให้สักนี้ฮาเลลูยาน้องแต่ถ้าหุ่นมันพังจังสักอิเบียกประเสียนมินทันนางะตาเห็นหุ่นขัดลายนะดำโลนะหางนะจะโตเตเตดิมลำฮิจงนะมีจงงำลำฮิจงนะไปอินคำลายตะกินะฮิบังดินมุนฮิเจียงตุงดีจงกะกิสักยาโตปันองเกมินะทุพังเปียนะตุนีนะฮิลายกะละเม็ดงำโลกะมุไงนายโลทุพาเตองมุสักอิเบียกประเสียนมินทันนางะตาเห็นตุเจียงนะเขาหนูปาเป็นทุกเห็นจังเสียมแล้วนะตูหุ่นเจียงนะทุกเห็นชาวเตเป็นทุกเห็นเชียมกิจิแล้วนะทุกเห็นต้มเตเป็นทุกเห็นเชียมกิจิให้มันนี่นะเขาทุกเห็นเป็นองชาวเราได้ให้มันนี่นะไงดานองเชียมทักแลจินมุชีตัวองจะสักหนวมกะเฮียเด้งลอมพังเงินมาบังเงินนะฮิลายไปนาดีทูหอยมังเต็นกวนนี่นะหนูเลยป่ากงไปกงซ้ำดิหูนะอุดหน้าวัวจิงดดตักเจียงนะองดดทุตักเจียงนะอุดมาองจีนะกูจงอุดนาสางไปนะไอห้างนะบังมาละเทนาละขัดจังในโลละลุงดำหังบังจิกัลส่วนนี่นะฮิแรงหอยดิเฮียมจีนะละลุงดำมากะไปดานดิหูกะกัลส่วนดานดิหูละบังมาเทนาขัดจังในโลฮินะฮิตามาเลกับไอ้ดิวเป็นหุ่นนี่นะเต้าปานองเกลสักนะต้นจางละมาอากิตังซ้ำลายบอลดิของฮิจงนะอากิซ้ำบังก็อมปีหูสมตรงนี้นะองไตปีก้อยนะต้นจางอากิตังซ้ำบังนะตัวด้านนี่นะบ่ายหอมินะเงลินะตัวอากิตังซ้ำเตองบวยปีกตาพาสมตุงมาดงกะลุงอดัมมาต้นจางลำตะกิใส่ใบเตเป็นกระจกขิดตะขุเชียงนะเตดิมลำก่อนลำไปเดียหุ่นนี่นะเต้าปันองเกลสักนะกตาเตก็อมปีกตาเตอินเป็นองไงมานะองไงมาหัวหางนะฮิดานนี่นะเอาเต้นผายองหอมตักเชียงนะอามาจงอหิมะดิลาฮีจีนะองคักตันงำโลวินะตัวบางนะหุ่นเต้าปันก็ว่าดีนะองเกลเต้าสักนะทำปีจงเกินเงินดิจงกระเทยตัวนเกียหุ่นเสียหุ่นลาหวยเตลักปันนะเต้าปันก็ว่าดีนะอาห้อยลำปีองเกลสักนะงานและซาขุดส่งหิมะทะเลจางกงไปสุกนะพาสิพอเตนี่นะตุเจ้านะกระเตนตะขุดเจ้านะเกินเขาหุ่นเจ้าเล่าไก่เจียงเขาเจียเต้าเจเลยนะไปสุกเจเลยนะอมินะหิมะทะเลของเต้าปันกะกัลส่วนนะเจียงพอเต้าปันองอมปีนะตุเจ้านะตัวมินะกงเงินเจียวเดียบ้านแดงสุงะจางคงพันนี่นะกงเล่นขาขุดเจียงนะชุนคัดเลจานคัดกงไปตะขุดเจียงนะดังอาลอมพังเงินตักมาบังอามีอิมุไงโลจากไงโลบ้านแดงสุงะตัวบังนะเบลตะกะอิไทไงโลมีตะคงคิดว่าตะขุดเจียงนะ
เต้าปานก็แต่องต้นปีสุขินะองต้นปีองมาไกสุขินะฮิลายตักมันเป็นตัวลายตักนักกลุงซิมบังอมาเฮียมจีเลวันแดงสุงกำลายตักคนนะอิมุไงโลมีอิเทไงโลมีเตลักะบังโลขัดทักษณะถวกเรื่องไอ้กวนองดนดีกวนองบานดิจิกลุงซิมแนวหุ่นตามินะตัวขี้ขาวสุงเป็นลุงซิมเบย์ดนหุ่นยงต่ำลุงซิมเบย์ดนหลายตักนะเป็นอตุงนะฮิบังทูน่ะสางดะไหมนั่นนักกิปันดะไหมแรงให้ดิเวนเจลุงคำเลยลุงแนวหุ่นตำเบเบอหิเจียงไอ้ยังนาเตาปันจิดำนาเตียงเปียนะบ้านแรงสุงะเทงไงโลมีเตลักะเตาปันองต้นปีนะเตาปันองมะกะอินะฮิเจียงองตุงเทกะฮิบัวตุเจียงนะบ้านแรงตัวละของตุนตะกุเจียงนะกะลุงกะจิวดำมินะกะเท้าจางนะบางมีพี่เตะตาเตะฮิจงนะพอพี่มีเตะฮิจงนะกลัวมาเปตะกิมุตักเจ้านะตอลงดำมินะฮิหลายมันกงตุนเทหุเป็นเต้าปังมาไกนาห้างฮีจิกะลุงดำมานะตุนินพอพี่มีเตะนะฮิวจงนะอูเลนาวเตะตุงนะฮิวจงนะก็เป็นกะลุงดำนาวจงเห็นเสียมโลก็ฮักษณาวจงเห็นเสียมโลหิมะเตลงก็ได้นาหูอได้นาตัวหินเตะจิโนนงใกล้เสียมชักไก่ว่าเลยเป็นโคทุ่งเห็นเสียมแล้วก็เชียงลำต้นทุ่งองต้นปีในใจช่วยให้มันนี่นะลาก็ได้มาอมินะตุนินเงินที่จังล้อมพันกิจิงตะเกนงเงินขึ้นนี่นะลำต้นทุ่งองต้นปีในใจช่วยให้มันนี่นะตัวกะละได้ตุนินะไงโนเตเชียมาเรียนโนเตนองชักกินนะฮิเลจิตัวอามาเตอสัมไก่หุ่นมันนะนี่นะตัวเตอามาอสัมมาซาให้พดเนี่ยไง
ตัวนี้นะก็เงินหนบไหลนะอีลุงดำนินละอีตัวอีตาเตกิงายนะอินควนปีอีตาเตกิงายนะหิมะทะเลตัวนี้นะอีกระนาวเตอีล้วนเจียงเตอินควนฮิจงอินะขายเตฮิจงนะองไปหุยนะฮิโกอินควนหุนซุงอินะอมาวจงเงินนบอันนี้บุเลฮิจงปัจเจียนมินพัดนายจงอันนี้บุเลอมาวจงสีโลตักนะองเงินหุเลงชักเดียวจงกังเงินนะตัวนี้นะกลุงอดัมมาฮิไลตักกงตุนตักขุเจียนะอูเลนาวลำปันินะชวนสองขัดชวนเตอูนาวเต็งกระถาเต็งวันจีนีหนูเลปานองในนั้นหนูเลปานองงากินะชาขององง่อยนะกังไงสุดเจียงนะฮิบังผายเพียนไทยนะกระถาเต็งวันฮิดานหนูเลปาอีนาผายองหอมนาหูฮิบังเจียงองตุนสักหนาวเป็นอังตั้งกิสมาแมงกลุงดำมะไม้มันนี่นะตัวนี้นะปอลพิมีเตนะฮิวจงนะอูเลนาวเตนะฮิวจงนะฮิสุงอาฮิก็ใบตกิสายะองลูดเข้มเปวเต้าปานอาจารย์ตัมพินทุพังเปียกสักตาเห็นกลุงดำตัวเต็งสิพุทธฮาเลลูยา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 ลุงดำมาไงตัวนี้กันนู่นเล่นกระป๋าองตุนลุงดำเก่าหนาองไปมิมาลคิมขวาละตัวปันหิจงเงินะพอตมปนังไปเข้มตัวนักพิทักษ์ลุงดำมาองชีมาใส่องปุลักมาใส่เองมาสเปนเป็นนะไม่เสร็จนะจริงมั้งไม่ทักหมวกนะจริงมั้งขัดคงนี่มาสนุกมาอากาศนับเป็กปนังไปฮีอดีตกินนะบอลลิงกรีนปนังไปขายเตเล่กันนุเชียงเตเฮปินาโตนำนาวปันดินสักแล้วจินจิมั้งยัลลุนเชียงเป็นจงอาทิตย์ตั้มปีตะกมนีนะอาทิตย์เราจงอมนีนะกันนูโตกิกายลายกุยจอมเลียนฮีมั้งยะกับปักหัวล้อมไปหินาเลเลมเตมอตาเตวฮีลุงดำมาองตัวเชียงขายฮีเล่กันนูเตอูนาวเอาปะเป็นกันนูปีมอกันนูปีเจนขันจิงมอกันนูปีเจนขันจิงอีตะปาฮีจิงเทสักหน่อยยังไงตัวน่ะอามาตัวกันลุงดำมาเองพอฮีเซปีซีให้เรามอพอรังปรังไปแต่เฮปินาโตนะเวกุนน้องดึงเทดิว่าเฮปินาโตน้องดินตาเดียวเจสุมินต้องถูมิงไงองดิงว่ามอนำเนาปันลุงดำมาฮีเมลเชเตฮิตาเลตุเลตาเตลุงดำมาไงมอเมลเชสังกัมวิเวตุนีนุเลปาลุงดำโกองตุนลุงดำโกไปน้องไปมานุนลุงดำมาองอินะเฮียบอลลิงกรีนปนังไปอูคัมปูเฮปินาตน้องดึงเทเดียลุงดำมาไหมโมอามาเป็นดาลขายเขาทักปนากอลเปียอเปมสุกุยโมอีดาลขายะเสียนกดูสังกัมปาเสียนกดูนาวอีตาฮิโมอินดาลขายะสอดเวปีอมหินะตุนิจุเสะกระดูเตลุงดำโกปอยะอังกิเฮลที่มันนักพิทักษ์ลุงดำมาอุงอินะกันนูเล่กระพังตุนลุงดำโกปอยะอามาวกอลกามาอุ้งไปนาวฮิตาเลฮิสนาลำกาลาเข้มเปวอามาวเกลคินินักเก็นตั้มเก็นส่งตั้มกงเกลล็อกเกดิงอาชิดีนูเล่ปัสสัมดิ่งจิตักเชียงเอเบกินบางทีเดียฮิสเวเซอากิอมาหิมาบางอินะเอเบกินกิวายหอมเทโลกิสัมเทโลหิมันอินะองหูองปันปีมีตั้มปีตะกมินะสุมาไปตัวฮิซงอินะไว้ตัวมต้องปันปีตั้มปีตักเนกดิ้งโดนดิ้งตัวฮิซงอินะองปันปีตั้มปีตะกมหิมันอินตัวเตตุงะองปันปีเตมอลุงดำโกนาฮิซงอินะตัวเตปุลักนมดาเนกไอ้มันตัวเตงเกนมาสนิงอินนุเลปาองไปดิ้งจีเกลน้ำตักเชียงนะเครดิตตัวสกินนะเครดิตก็เครดิตเด็กต้องปลุกเราไว้จ้ามองปลุกเราไว้เชียงบางจีดิ้งจีเกี่ยงตัวนั้นลำเป็น
ล้อมหนูไว้เข้มไปอาบจอดใช่ไหมนี่อินอามันตัวบางฮิเลชีนะเฮียหอยมังปูเตมอเฮียเสียส่วนเตอินกวนตกิทุใจนะปาวโนแค่เช็คสกุลละตัวโตอปุลุบดิงาเล่อามันองกูใส่เห็นเชมันอินจะอามาตรงว่าส่งลุงดำมาองอินปาวโนอินะกันดูเล่งไปกันดูเล่งกับปังไปเทนนาดิงก็เครดิตตัวปุลุบลอยมันอินะอามันกูใส่มันอามาตรงนักพิตักินลุงดำมาองจีตัวปุลักมาสนวมิงตัวเจ้านั่งไปสุกินะกันดูเล่กับป้ากอลปีจางกงตุงสุกจีนี่จางกงตุงสุกินะพาสปอร์ตของบอลพาสปอร์ตของบอลกูไปเชียงพาสปอร์ตบอลนาดิ่งเข้มไปว่าจงเสียมาตุงเนียงินะพาสปอร์ตของบอลปีอินะตัวเชียงพาสปอร์ตบอลปีดิ่งอินะซูมไปปีอินะเล่มอามันจงหูดมาอินังไปปีปันปีนะไอ้ยังอินะกันดูเตเล็กกับป้าเป็นอิเทสามบางชิไม่นี่มั้งอินไลน์เทมไลน์ก็ขัดตรงชิไม่นี่ไลน์อัดเทโลให้มันนี่นะฮักตั้มปีตักบางชินะอัดชุดเตลเทโลอินะตัวจังอะไรก็อินสกวนเสียนุละก็เกโตกันดูเล็กกับป้าโตก็แต่งบากกระบอกเลยจะทักมาไม่เชียงหัวตันซุงอาเตนเล่าชีนเล่าชีนตัวจังเสมาตรงนี้กันก็หิงามนนเกยจีนอาหามันเบลหุ่นมามองปันปีนมาอินตัวช่างอามันอาหิเทนโลจังใช่ไหมนี่อินาป่วยซาตัวพาสปอร์ตอ่างเทนดิ่งมาป่วยซากอลเตเชียลินะตัวอังปันปีเฮียอุวงตองนาวมาอุดมเกาดำตัวมันดำวงตองกี่ขอบสูนะวงตองนาวอนาวเตขัดอามินลักเตลวัดกังเบียกนาวนะอากิเทปีเตขัดอีป่วยซาขัดองนาหูสักินะตัวเลมให้มันตัวหางพาสปอร์ตองอาหิจิตัวมาตัวงาจงลุงดำเก่าหนัวมิงอินตัวเชียงพาสปอร์ตงาอินนะก็เป็นสวกดิ้งหัวสังกงงเล่นดงสวกดิ้งเกลินะอินจงซาปะจินี่อินซาปินะตัวเชียงขลีขังกุมลังเพียลของไอ้เชียงเขาหุ่นกันดูเล็กกับปาเตละอีรางเขาวัดกำปังไปสุกไอ้เชียงเขาลุมเร็วจิตตะการลีนะZovet lawai chiang achi dam dau to ki lawai chiang abang bang hilaka cha to phat dingu chin cha to sakina to chang zoom abang ja vai kem pe bang ma ngki sampak lawai cha ken te ta du be na to ki chang sisi thunding ki sam sisi thunding ki sap tak cha in te tan be ki na chiang bang chi ding chi sisi thunding tak chang ang pai suk tak chang wa insap dingala min mi dong koi na sisi ki chang sot non khol lo hi che chang bang insap leng la lak lo gop khale chi in hia siavung hoina bang hile puvung kanula ka pa pen kholum la lel ma mai cha amau pen elkon pa te insapin puvung khianga bang hile kanula ka pa no ina ngom thei dia china hoina aman zong bang chela ma chi dat bel ka tel wat haw sanu chi ya bangale khat na ho pi le chin aman le masakale le minte che puvung bel aman kapuvung ahi le aman de sak ma ma zong dong pa pai dong de sak ma in ma to zong nak pi takin lung daming kum ama wina pen sot ve pi tak khali khanga bang ommo to am sung zong bang la vet lo ina kanute bangin again chiang nuam no bang anuam luai du bang bol sak chilang khonga chi na ama to nak pi takin lung damung nuam no to zong nak pi takin lung damung mai lama ama zong nuam nong tung lung dam ko po bol thei za sending to pan thu phang piak sak hen la sot lon tung ya ta ding zong thu phang piak sak ta hen lung dam ma ung pu vung to zong lung dam ma ung mo to chang sisit in to khi chang ki sam pa ding lam et hima hiven ki sam pa lo chang kanu le ka pa pen zong walama atute zong amai chama atute hon khat le atate hon khat amai changa alung leng lew ina ani ve na hita ma lung leng lew ina to chang bang hile lung dam bol wazang to nung chi lung dam bol zang to ringa chia to de la ka panggen ma banga them ve wa om lung dam bol khit kum thak khit lim ngki sam ki pa interview ding ma ngki sam ki pa changa bang hile pai suk lew ni chi pai suk amao zong
alungu kia bang kelo bang manlang yu mo sanga hizat zat lawai changa ong hinil nur pian ut lo khol lo da yang la ut ve ve chidan pian kada min oi bang bang hele ong ki samai chang pai sukun chi to changa kapu vung khiang ma hawin puvung bang bang hele nong om sak thei dia chi aman bel ong om sak thei lo ayang ama chi ding ai chianga bang chi dia ama am kele om sak lo ding mo to bel za za mo ayang ama am ding ai chia kan lo ka pala izan i mu thei lo lam hi lai lai chianga tel siam lo bang bang hele bang bang hele cái dòng chuyện điện cái chiang thầy xia mun là adang nana zongun amma kela la ki thuza ki ni chi in to changa hima ai chi chang ai dòng chuyện điện cái chia lung sim khat tel siam pa chini mo tel siam pan to changa sangam kaudam zong omai changa chin kaudam hau pa ina kaudam khianga udama bang bang hele kanute interview ding hita in noina nongom sak thei dia chi ka howale aman zok it vet lo chini mo nawa ding ma to dan ma dinga ki ina ki le hi om lo he no aman zong piak kul ke chi ong chi pa ina piak som te te lang zong ut vet lo mo in ut vet lo chang ma tunga lungdam ma ong in to chang bek tham lo ka dam tunga nunga sago azong mo sago azong attract pi ong kom nai man ma tunga nak pi takin lungdam mung chi hi panung pula khing to chang interview dik tak chiang bang bang hele chi na nuvung kapi vung man vung te ya kapu thang chine thang te hoin bang bang hele kanu la ka pa interview ding hita ma la bang sai na leng thu thelo chini mo bang no ma in kanu la ka pa dan hitale avai khem pe no tel pi pe ding na hiu chiang bang bang hele interview na nong na pai pi the ding vuam china ama hoina ama zong interview bek tham lo lai ki sam khem pe zong ung bol pi pai na bang bang hele alai teng khem pe le interview ni teng kha kun la ko na vai hom nung na pataw ke vo china ama interview aun the na ding chini mo aun the na ding tam pi tak pan pi ai man ama tonga zong nak pi takin lung dam mung tu hi pana kapu thang te tonga zong na ma ko hiungตัวจังถ้าเทมขัดลงไปกิกปักนึงนะลายกิสัมตัวเป็นฮิปนาไอ้วันตรงได้เทขิโลเชียงเมลเทอูเลนเอาแต่ดิมาเสียกอดเตะให้ซงกอดเปียเสียหาวปูเตะอินะอามาองปันปีนาโตซงฮิเชียงอตุหิงจีอามาตัวซงนักปีตะกินลุงดามุงวาเลงซาพิตะเลลายตัวมซุ่มคักไหนตะเลอามาเข้มไปลงองไว้ห้อมสักไอ้มันเสียหาปูเตเลเสียกอดเตะตัวซงลุงดำมังตัวจังลายปีนดิ่งเน่งฮีนอทีบอลดิ่งจีเน่งเป็นกูซงฮิตังปนาเสียนตวงเล่อิตังวาลนี่เตเกลสินี่มั้ยตังวาลนี่สุนสังกามะตังวาลนี่เตเสียนตวงเล่เดลำซงโฮวินะอามาซงตัวไว้นอทีบอลดิ่งเน่งไอ้ซงนะหลายปีนดิ่งเน่งมั้งอามาซงหัวไอ้มันหนักปีตะกินลุงดามุงอามาตัวลุงดามากูหิวตัวจังกันอุเตกอลจังคงอัมซุงมั้งจังคงอัมซุงซุมนักขักสักจงน้อมินะปูดาเลียนกับปูเฮียกับปูดาเลียนเตเลเฮียกังทางเตมอนุวงใบเตแล้วก็จับเตลจงหอนขัดอมินเตตัวเตตุ้งจงนักปีตะกินลุงดำมาองจิองปูลาคิงตัวช่างวาเลงตัวละมั่งกันอุเตงตัวตะกุช่างวาเลงตัวลังดอนปีเขาปีตุยปีแค่ตุ้งจงนักปีตะกินลุงดำมาองจิตัวองปูลาคิงเอตัวจังเดินนักปังเกนสามาบังอินะลุงดำกปล่อยบอลดิงจิตักจังเฮียก็ขะตะกุจังนักอูส่วนไม่ลงหวินะบางฮิเลก็ส่งลุงดำปีมาก็ฮิมานุนะจีนะอาเมาก็
no sim lo sangam ulen au tengin hitanga ko ungki honungin ang sinung che manin amau tunga nakpi takin lungdamung adiakina hisana amau tengkong lo dia sia khup mo sia son khup to chang kau suan thong khat suan tunai na he pinat nong thim thedi vau uvung he kau vung te mo he kau vung te to chang bong go mo bong go tuan man dam kau dam te he pinat nong thedia to chang tuan te mo lian tuan thang te he pinat nong ning thedia nan kwa nun om ding leo chin mo to chang kau lang pai the na thang dau lang ông phải thế là hiện chế thong khăn chín hè má nung lắm mà mà dòng alom nú ông tung đếch đếch đình hiê tôi chẳng càng pu đá lam càng má nung lắm mà ông ấy hè mà tên hiên bong gõ sắc màu tuan nạc pi takin lung đam mà ung chị hi pan pula khi ngay mò câu tê ông thụ do lậu pasien thục sắc đình hi chị câu tê thung nhận na hiตัวเชียงอักษาสีเหียหอยมังปูเตมอเสียส่วนเตะเห็บน้องดึงดีว่ามีออนไลน์ปันส่งเกียนดิ้งไอจามอเห็บปีนาต้องดึงสักว่าลุงดำมะไหมอามาเบลนาเข้มเปอปัดปนตอบนาดงชีดานเปลี่ยนขัดเฮลุงดำมะมาองเอตัวจังตุยงสีปุกามเตมอปุกามเฮียอุวงเตให้เป็นนักตนงถึงเทดีว่าปุกามเตและเฮียอุวงเตมอเฮียมึงไปสุกเอตัวจังสิงกังสีเฮียเสียตวนปูเตมอปะตวนเตให้เป็นนักตนงถึงเทดีว่านุวงพลามาเต้นเงินดิ้งไอจ้ามอตัวหางเฮียน้องนัทเฮชัมโวตัวจังอันตั้งสีป้าใจนขุบตวงเตะก็ซอลป้าเตะเฮียซอลตั้มมาอามาตัวจงลุงตั้มมาไงมอกงตัวจังอันเต้งสีป้าส่วนทอนมุงเตะให้ปีนัดน้องถึงเทดีว่าต่อยลุนอามาเบกฮิปโปเดอันควันปีเตอินน้อยละมาหินเจเมตุยสีปาเซเลียนทางเตให้ปีนัดน้องถึงเทดีว่าปัทางเซเลียนทางเล่นนวมอันกำลิมมาเตเฮเกสทุนสักไปเข้มเปเกสสิกะฮีปาโกส่วนบวงเตเกลจึงเตะเป็นนัตนงจึงเทดีว่าลุงดำมะไหมลุงดำมะไหมสบวยพระองสิงห์มออุเดมังเตให้เป็นนัตนงจึงเทดีว่าลุงดำมะไหมตัวช่างน่ะนุงตูสักไปวัวก็ปล่อยก็โจลเตะเขียงว่าหอยน้ามาส่งตัวบางปล่อยบอลลึงในวอลเลชีน่ะลุงดำปีนานุนรู้เลยนะปังตุนลุงดำปีนาจีนดอลลาร์จะขัดลงเปย์เมนอามาตัวมาส่งลุงดำมาเฮียงสิกมีมาลกิมเต้าป้าเจสุยปัสยันทุพังเปียกสังเกตตาเห็นเดินตักเชียงนะตัวเชียงนะตัวยิงสังอิสบอลอิสเนกดิ้งเป็นกะโกนี้วัวเฮียกตันุเตวหนขัดเลยเฮียเสียส่วนมั่วเสียส่วนตัวเชียงเกาส่วนทองขัดส่วนตัวขวส่วนได้ขวตัวเฮียนุ่งสกังตุงเล่มมั่วกะกังเล่มุสันเดเตมั่วสันเดล้อมป่าเล่ตัวเชียงเกล็ดกับปามอ่ะอีน้องไปมีเข้มตัวลุงดำมาบางสังกปีแต่ตัวลุงดำมาตัวจังอินะเซปปีเข้มเปมั่วอินบองสาวจงสีเปลี่ยนถึงอาจปีลายให้มันหนักปีตักินลุงดำมาตัวจังตัวยิงสัง
tu ying sang sa ong at pi me te ang mal pi mo tu ne nek ding bol pi khem to jong lungdam ma bang pai mi mal kim to lungdam ma ung chi ung pula king to chang sang huan sak mo sang huan sak pu mo na hi jong hia kapu tuan pau to chang sut no padal pau amau teng li to jong nak pi takin lungdam mung in alim tak dingang huan sak ai manuna den chang gilwa takin na ding hiang chi mo gwa ma chi anelawa chi ngcha san keun chi to jong za sak nge to chang anne khit chang ina a kwang lekeu te pen tanuk na khonga hitale asep lian bel bai ma mai na yang kwang le keu sop ding pen them khat ki hak sa ki sapian mo in to teng sop sak je ja ding khang nâu te tung nak pi takin lungdam ma ma khang nâu te zong to pa ma thu sung nop sak sem sem nar ki pum khat sem sem dang piak sang ya ta hen ina bang ma chi ta ke zong ina china hoi ma nung ka to phat hen la he pina tumo in lungdam ko ding mi tam pi takom lungdam ko na ding mi tam pi takom in ahyang bang chedia adia ka zangkonga am sungung hung pan pi tale in ina ngom pi te hitale tuni hitanga isiate tunga lungnam ko na them khat penwam kai man tua hun them khat ung la lai pak nungai mo ina igen sam abangena lungdam nei hilang lungdam ko ding mi khem to lungdam nok aki ko nuam hina ayang adia kena tunia kalungdam diak nau chidimo zangkong am sungwa aman lalo ani tampi khatamping om sak hi hia ka puvung temo chi dak jong hi ke in lungdam la na mo lungdam la na hia siavungin he pinato ungsan sak le chi jesu min to sam hinge kanule kapan piak sak le mo nuam nau to asil ding hi lungdam ma mai ina to kichang interview ding apai su ko tak chang ina an wang om sak hi kaudam te mo kaudam te tunga jong le song pen om kai manu na he pina tong pai le mo ama bangin bang ma pe khat jong la lo ama jong bang ma pe khat jong la lo ina ama to nak pi takin lungdam la na hi mo tua chiang adena kagen sam abangina ko credit back pulup lawai chiang ina ama credit ngzang sakahi mo pau no ya pau no te pau no happy na tong paile mo aman lesong sang sak le lungdam ko na
ตัวจังนุเลป้าไว้ก็ลุงหิมอจะมังลุงหิมอทุ่งเงท้องไปอินะทุ่งของเงสักอินะทุ่งเงสักปะปะมออิเชียเตจงเทมเต็กเป็นหนุ่มไก่มนุนะเชียไม่เกี่ยวมาสันมอเชียไม่เกี่ยวกับตัวเฮลล่าลายอิบหนูขัดมองสันสักเละเสียส่วนมั้งเสียส่วนกะตัวเห็นนั่นแหละเสียขุบไอปีนาโต้เสียทางลุงดำไม่เลยอินะตัวน่ะทุบุลผู้มั่วก็กระทุบุลผู้ไอหิเล่ลาเตอเลียนซอมทุ่มเลสกิอันเดียวงาหินะตัวป้าตุงะนบายเต็งอาปินอามาม่วงินอามาอินงเซมดิ่งฮีตัวหินะก็ทุบุลผู้มั่วอินะนัทน้องเทสามาบางวันตัวจงองเทดิ่งในเววกันนุลกป้าทุกอย่างไอหิตะเละเกยทุกอย่างหุ่นสูงมามันจงฮิเตบังมีเฮียบังมีเฮียมปิลนั่นเองเฮียมปิลนั่นเองเราเฮียมจีเป็นองเทปะดิ่งหิวเตก็พิลนักก็เสียมนาโตฮิเลบังมาฮิโลหิวมอก็จังตุงโลดิ่งบังมาจังตุงโลดิ่งหิวอินะอดียกินักกันุลกป้าพาสปอร์ตอัตเทนดิ่งอาไปสุกตักจังขวามาปานินจงอาไปสุกุเชียงอินะอามาเบกฮิตเฮโลเป่าเทโลไว้มันอินะเป่าเทโลเบกทำแล้วลายจงเทโลไว้เชียงอินะใส่ตะแลงทูเทโลไว้มันอินะอามาเบกฮิตเฮโลป้าอินะตัวจังกาอูลูนินจุยสุกินะจางกงเชียงมอจางกงอมปีอินะตัวเบกทำแล้วว่าซุ่มไปดิ่งของเชียงฮิตาเลลุงนวมเวทเรามอลุงนวมเวทเราอินะไอ้บางทีเล็มมาดิ่งมอเช่นนักกินไก่สุสุนะถูกกินเงี้ยนะตัวป้าตัวถูกกินเงี้ยนี่นะบางฮิตาเลไอ้พิลนาไอเชียมนาเตหิมาสักเกบางฮิลปัสยันหมายพาจงมาสันนี่จีนะถูกเงี้ยนี่นะฮิหลายเชียงทงกลุงสิมังตักเชียงนะหิมะจีน่าพัชยนมวนดิ่งมาสับเลียนเป็นเลยไว้เข้มเปอามาปินฮิเลอามานุงเสพสักดิ่งฮีจีน่าฮิลายเสียงทว่าบุลผู้หิวอินเดินกับปาเกนมาบังอินะลำกาลของจังกงปนังเล่นฮิตตะกุเจียงลำกาลบังจีดิ่งจีอามาละฟงปโลไอเชียงลุงนวมเวทโลจุนบุกเนงบังเนงไปมาดิ่งเชียงจงอินะลุงนวมเวทโลอินะเพียงมาเดียมปัสสาวะขานขอนอลุดเข้าหวยดีวอมนุ่มเอกาของอลุดก็ดีวอมสิของลุงนวมเวทเลยมั้งลุงนวมเวทเลยนะอายังงั้นพอพิเตหิตาเลกัวมากูมีมาลกิมมั้งเขาปิตุยปีเราเต้นงทุ่งเงินสักนาหางอุตอามาองตุงฮีจิตอนแรกอามาสับเป็นไอ้ปัสยันหางฮีจิตัวลุงดำมาอากูหิวมั้งอินะเดินตักเชียงนะอินะอยากดิ่งอันตันุเตนอลิมที่เป็นอังบอสักวันมันนะดินเชียงนะกิลวะตักินนั่นเราเห็นกว่ามาน่าจะเกี่ยวน์ชิเกี่ยเกณฑ์ที่ตัวเต็งเห็นแต่ลุงดำมาไม่มั้งฮาเลลูยาฮาเลลูยาเดน่าเขาอยากหอยมังไปอีหลายสังทอซิมตะกิตัวกันนะมั้งขาดองค์ซิมเบนิงนะจอบอะไรอันแก่แต่แนวซ้อมนี่แหละขันน้ำมั้งน้ำมูกะลุงดำนุอินาหอมสักดิ่งนักำสุงะลุงดำมากิโกนาหอมสักดิ่งฮีปัสยานินะก็บางมหิมะเกิดมัดแต่เสลงมั้งช่วงนั้นเตียงดองนะกำตุนีมามาน้ำมั้งลุงดำนาเตียงมือสักนะนุยไม้เตียงอมสักมันให้ละลุงดำมาไหมตัวกิจจังนะเดน่าอุตวังเกณฑ์สัตขัดตะกะซุยขนมขัดตะมั้ง
ยังคงอมสมุนให้อุดมเต้นอมลายตะกินะอมปิวลุนจิงเตมาลุนจิงเตและอมปิอลอมเตตุงส่งลุนดำมาองจิมาองเกนนัวมินตกิจังกันุเลกปังตุงจังอินะไม้ทั้งมองนะเบกให้ทรงอินะไม้ทั้งมองนะไอทรงตกิจังเมลเทอุเลนาเหาะจังไอทรงอินะขุดกว่ากลางไปลุนมาต่อยถิตัวเดลพายทรงมวยซาจิดิมาไอ้ป้าแบงเกตจีไอ้ทรงอินะมาเนี่ยที่ตัวลงต่อยว่าลุงดำมาองจีมาส่งแกนวมไหลตัวกิจังนะอันเนี่ยของส่งกิสัมอินองกิสัมเสียจีเดียเอ็นก็อันไปปีเตยนะต่ำเนี่ยเสือมาเอ็นตัวเตยตัวงานส่งลุงดำถุงก็ตัวไปทำนึงก็ไปเขียนก็เจดีวันจังนะขุดต่อยมาตรงเจ้าสักคำตั้งในมันส่งลุงดำถุงก็ตัวกิจังเกยฮัมพากิสามาใหม่มาฮิเลยตุ้งมิตโตเล่นแรงส่งฮัมพากิสังบางยามจีเลมUS กัมมีเตอีอุนมามานะกัมกันอุกป้าแตกแตกตัวมั้งกัมเทเป็นหัมพากิสบามาอิงตัวคิดจังนะไอมีหิงเตนะทุ่งเงินทุ่งเงินนะทุ่งเงินเงินตัวเบรกส่งกิสกิงะหิตวันลมพัสยาเนี่ยอุปยังนับจังนะอุปยังนะก็ส่งทุกเงินเงินตัวหินกุมกันอุดเล็กป้าเป็นผมไปเทดิงก็จิวจังนะกุมนี่อพังมันบ่ปัสยานี่นะองตุงสักหลายหิมันนินตัวจงลุงดำทุงก็อินหมายละมาฮิตยูเอสกับอนุปสดิงอจิดำดิงนะทุพังเปียกสักตาแหนตัวเต็งเห็นตะเกียงไอเดียทุกคนน่าเต็มเปียกน้ำมาทุกเดินจังทุนนงสักดิงนะกลุงกุลเดียวเดียกูว่ากันอุลกับป้าบังมาตัวกัดเต็งอ่ะนายรู้มั้ยโซเชียลเตะจงนะกัดตอมเต็งอ่ะนายรู้ไอ้มันนี่นะสอนระวังอ่ะที่นั่นดิ่งกับป้าบังเห็นเลยชิมหินชิดิงมัวน่าเซมนวมเนี่ยอามาน่าเซมนวมเงี้ยดิมั้งเอ็นอีพัลเกจงอามาน่าเซมนวมน่ากระเซมนวมชีกอลกัมเป็กปนาจงน่ากระเซมนวมว่าชีจังอินตัวกัดของงะเลยน่าเซมนวมไม่จังมันลังที่เป็นอ่างงะดิ่งมั้งตัวจังเกจงน่าเซมนี่นายเล่าอินะน่าเซมกังะไว้น่าดิ่งมั้งตัวจงทุกอย่างนางพอกพิอุนชีตัวเต็งทุกอย่างเต็มเปียน้ำมั้งอินกันนุเชียงอินจงละคัดลุงดำปีน้ำลาคัดสนองไม่มันอามาหุ่นไปแล้วนี่แหละตัวคิดจังก็หุ่นไปเตะลุงดำฮาเลลูยาดูนี่นะฮิตสิบังนะหุ่นบันพัดตังเปียฮีอีเบียก็เสียนทงอลุงดำโกมาสาอิงดูนี่นะฮิบังนะอุเซียนเตอุดิมเตโตไปนะจูเอสเอกำนัวมาองคิมุสักอินะโตปาตงอลุงดำมาฮิฮังอินะเกนเซียมเลหังโตปังตนปีนาอิลุงดำนาเกนจิงตั้มจิตกาตามินะฮิส่งอินังเกนเซียมเลวดิงกุ้งเกนสุนเตเป็นหอยอินอเดอินาบางอันอาหอยละมีน้องรักสกุลจิมอตัวอังเกนมาสายิงอินาหลังสันวามิงตุนีเป็นอินกลมเตส่งไปเห็นนะตัวป้าต้องลุงดำละมาหิมันนี่นะอีกามินส่งตัวป้าหอยนาเกนโซโลวินะฮิคลาสักมาสงะเกเลกับอินควนปีเตจิลาหินะตัวหลังสันหิงลมเตเสียสุงินะกลุงดำนะเทมพันเกนวามิงตัวป้าหอยสายิงฮาเลลูยาตัวป้าเป็นอามาอาเบลมีเตอเกมปาหินะตัวป้าเป็นอัตาเตอนุเซโลปัสยานอหินาอัทุมานปัสยานอินาปัสยานอหินาเตตุนินตัมปีตักมูอิงอินาอุเซียนเตอุดิมเตฮิตงะองไปเจียงอินะอิมาซาโลวินะองไปดิ้งจีน่าลุงกุนาวเกนเจียงอินะก็มีหิงลำปันเบลเกนเทมขัดเบลอีเดนายเกนมาบังอินะละเมนาตัมโลนอหิซงอินะเอเปียกปัสยานวังเลหังอามันเซมเทกิจิขัดนาโตกรุงซิมวังอินะอาจิมาบังอินะโตไปนะองไปสักตักปีนะฮิตงะองตุงตักปีนโตปะหอยสัตว์ฮาเลลูยาลุงดำรวยยังเกณฑ์ส่งกสังกรรมเตเป็นไงมาใหม่นะฮิซูเอเซเป็นกสังกรรมเตเต้ากอูกันเอาถึงโตองคอมดิจินะลุงกุลมาใหม่หุ่มเซลฮิตเลกปอลพิมีกเสียเตเคียงของว่าทุ่งเอ็ดนาผู้หลากเซลนะตัวเป็นก็อุดิมเตียงตุนตักเจียงบังเป็นลมเตียน
ตัวปาดิทุ่งเงินนางดงตะไคร้มาเตจีนะตัวปาดิทุ่งเงินนางดงอาลุสโลตัวปามินท่านันฟังเนี่ยนะแกเปิดตั้งตาเฮตัวจังเงินนะอูดิมอูเซียนตัวดิมเตเทมขัดก็เกินนุ่มนะทุบีก็สั่งนะตัวปาหอยนะอูเซียนเป็นเกวตูนี่เลยทุ่งกุมหินะก็กิมูต่อผู้ก็กิมูของว่าฮิบังหินายละเวก็กิมูจังเกเป็นก็กะสวกเกตัวปาตัวกะลุงดำด้วยจากกะลุงดำนาคิดตัวยังดวงเองโอ้ตู้ป้าเป็นเป่านาลายเสียงโชสุงะตู้ป้าสะทางนาเป็นปีโรนากิปัดนาเฮียเสียงโชป้าเทนาเป็นชุมุนาอจิเป็นไอ้ตัวหอยตักตักหิกรรมมาละจีฮาเลลูยาตัวมาบังนะตู้ป้านะองเซมสักนะปีโรนาองเปียกสักนะองปงสักองจีดำสักมาฮีฮาเลลูยาอะหอยตัวป้ามินชนะตักตาเฮนะน้องสวสมามันก็อุเดเป็นpasien abel u pasien in zun sai na puwa sama ma kai mani na to pa min phat do the ka hi ina u sian te to ki hoina u sian to le nang tun bang chi zu hong na ne lai na za hong na ke lai na ka chi lu chiang pasien ni ei thu pa hi sa tang pya ita te hong su e siao mi na ama su le za na se min nu le bang it manin sum te khat peng ni khak chiam mi naเอ็นจูของซาของเน่ๆอินเทปเทียบลายดีมองจีฮาเลลูยาตัวกำมันเป็นตั้มปีตักทางเปียนะอัตาเตียอินะอภิยักษ์เปอร์เซ็นต์อาสาทางนะตัวอนุนต่างนาลุงซิมตัวพังอันเอกเป็นตัวพันเคลฮิจิเป็นตั้มปีตักเอเตดิ่งตัวพันตะปาตุงนางเซมิฮาเลลูยาลุงดำมาอินตัวเตเปอร์เซ็นต์นี่นะอินุนต่างนาลุยอภิษาเตงไอสุดเชียงนี่นะเดนายเกณฑ์มาพังนะฮักสันนาเบกเอยดีนาเข้มเบกเลยจุงฮักสันนาอมหิมะเละตัวไปนะอาตาเตอุตสัมสักโลบินะมีเตตุนน้ำมันองตุงสักินมีเตมิเลียนมีฮาวเตโตอุกิฮอลสักินะตัวเป็นตัวปาเจซูอิเทมันนะเจซูอิเบลปัสยานินอาหุนหุนเอเตกิโลนางเป็นองเซมาหินาเตกลุงดำลุมามาหิมันนะเกเลกัยนุกวนปีเตนจิลังสันิงOh
ดำหวยมาเอมอทุนี้ตะการลุงดำกว่าฮิขัดพะยาหอยมังนูฮิตะเละหอยมังปานเราลงกันละหำผ้าของซาอินทุปีมะของไซฮิจิบังอินาเปลี่ยนนานูเลปาสังกบุเลนาประเทศตัวเวียเสียดีเราอมขบเป็นโตปาทุปามาฮิจิตัวของพอกสังวมิงฮินาอเบยเข้มเปลเป็นโตปาปเสียนินาถูกกิ้งนาปเสียนินาถูกกิ้งสักตาเห็นอินอันนี้ดิ้งเตียงลงวักเตียงลงนากินวะตะกินนาอินดิ้งฮีตัวน่ะอะตอมนั่นละมาไปดิ้งตุนเสียปีปาเสียไมเคิลองกะตัวเห็นละทุกเงินสังนาเลอะตอบดงมอหุ่นดอลุงลำโกนาดงอันเนี้ยนากวงดงทุกเงินดิ้งนาอามาสามินีอินตัวเชียร์นาเกนเขียวอมเละปอลปิมพีเตเละอากวมาตะกินาลงมาสังเกตดิงนาเยซูคิมินทองทูมิงลงดำอีหุ่นนักกิปันดีเลยอุตสังเมตจีดานจะต้นคนคิดเสียนไว้ที่นาโตนูเตปาเตองตุนเป็นอากิลุงดำปีมาก็ส่งมุยเลียงทุกข์ก็ตุหิมะอินมอมาสังเสียสุขเสียตัวกายสุขกายตัวจีบังดานังอันมุกพินปัสเซียนให้บางคนตักเตงอาศักเตลุงดำมวยอินนูเตปาเตอันนี้หลายท่านสัมเลวสุดมาบ้าเกย์เบลอามาลำไปจอวางอินเกย์สัมเทียมเกณฑ์ตัวนี้นะอินเตกบางกว่าเดียกันให้หลายตะกาทศวรรษเตเวกปินอามาวีนุนต่างนาเตปัสเซียนสุงะทาลาเซมาตัวป้ามินทนามุเซมเซมนิทูให้ตั้งสักดีเฮียงตัวนี้ฮิลายตะกะลงดำก็เบียกเปียงนาเป็นตัวป้าสานเบียกเปียงนาสวดเทนลงทูเงี้ยสักหลายดีเฮียงปัสเซียนนี่นะอ่างอาเดียกิโลมูให้ตรงกรีนการ์ดเตไอดีใช่ไหมนี่นมั้งโซเชียลส่งอินต์มั้งตัวเตะของเป็นงาเลยไอ้ยังอัสตินอะไรของงาเดี๋ยวจงเจสันดีละดาเจ้าแบบฮิลายตะกะของลามของเป็นมั้งลุงดำปีมามังนะจงมุนอบเล่ๆมั้งปัสเซียนเตะของลามเละตั้งลามสักดีคนยังตั้งแต่โน้มไม่ตั้งแต่นำรถเต้าอามาโซโล่ลามสักดีอะไรไงลุงดำไม่เวียปินทิ้งนะตัวปากยังทุกอันไหนเนี่ยดีอันเด็กทุกอันนะจงเดน่าจงอมคนลมดาวพงแต่เนี่ยจงข้าอินเสนงทุกเห็นเป็นจงอากาบาดีทุกเนี่ยสักนี่นะอินเตกเตอากิตังสัมบังตัวปากวัวจงนาเตฮีเจ็ดปีสี่ปอดปีอดีนปัสเซียนตัวน่ะมาอากงหงยีนะนุเสียนี่นะกงหงตุกุมามาแต่องไปนะสังแรงสอนของเปล่าเลยฮะกูเปิดมาแรงสอนนั่นเมริกาก็มาแรงสอนนั่นดำลายจังองทุ่งเทเลนตมีตัวปากยังทุกหนาวตั้งเดียสังนี่เกณฑ์ตอบน้ำเมื่อวานนี้กันกวางดินทุกนี่ลุงดำไม่เวกปีนทุกเงินนานี่ตัวปากกับลุงดำนี่นาตาเจตัวปาตุนินนางมันกัวซอนาตัวปานองตุ่มนาหุ่นฮิเปียกนาเตตัวปาสังเทกับมันลุงดำเนี่ยปีนาคงปัดฮาเลลูยาอาเมนกันลุงดำนาชุกงก็ฮีตัวนี้ตัวปลาเบียงน้อยตั้งไม่ตัวปลานางมนงสะนั่งมาเดี๋ยวเลยตัวปลาแล้วลุงดำก็เบียงนาลุงดำก็เบียงนาองเปเตแกยังปลาโตไอ้ยาแกมันทุบก็เป็นจีมังตัวปลาตัวนี้ลุงดำก็เบียงนาส่งอมเดตาเตตัวตัวปลาหน่อยนางสังเกตดีเนี่ยลุงดำชุกงก็ฮีอ่างานายเลยตัวปลา
Hallelujah tau pa, hallelujah tau pa. ID te zong in, social te zong tau pa, green card te zong in. Akitang sambang tau pa ng piyak sa kalaya. Hilay ta pasyente no pa ma zong ama tulit tate to nuam sa Amerika kama nuam sa. Biak piang na nuam sa nun tang nasak to tau pa kalsuan tienen tu pa ng piyak sa kalaya ti zong na pinakong eno hi. Dunia tau pa ba si bang nang magual zona tau pa kang aute kalungkuda mama tau pa nang manong nang mahang na kepe tau pa nang mahang bek mahi kapil na kasiam na tau pa nang manungkal kaya nahoy nato nang manatua ma natate chilamin tau pa sa Amerika nung tun sabag tamlava tuni tau pa siano dunia lungdam ko biak piang napen kalung adam ma may bang sil tau pa tunin nang magual zova zero natum ni ma zong tau pa biak piang nang ma kong pa toi te malung dam ne pina kong patui ko zong tau pa wal zong na to ha zero sam na lut ma bang ko te hi lai tong pa na ta te ken pe ong lut pi ka men lung dam chu kong ko lai wi na ta te tong tau pa tu nin nek di don jong bo lai man ka lung dam ma tak salam na ka dam na di le tau pa ne don te ken pe tong tau pa chu pa men la he tau pa ha la pe ken ape kate di na nun tang na chu pa na tampitak alwan na so atien na dile kahunu tau pa ki pat pan top dong bang ma no khak muai na umlowa ha siang thon tau pa thuk en na jong huin tau pa chia men sam na te tau pa phrase wa si ga ki pan nang man tau pa hila ta lung dam ko biap ka na te ken khelom khel au ma long ma saka nang ma te na ba chu pa long piak thwa di ko min kaun ka wai kan tang na te tau pa lung dam ko biak piang na tau pa nong san na din hitu kem pe san man pa tong le nazar kwat mi ji su na min siang thau sang ne pi na nge nin lung dam ko vin an le tuite ka sang khom di hi hallelujah lung dam le gil mul wang liang ne ni nge